นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขาปุ๋ยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมถกวันนี้ยังติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาอยู่นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะฮะว่าทางเกาหลีใต้เขาเอาจริงนะฮะเนื่องจากว่าประชาชนของเขานะครับถูกลักพาตัวถูกหลอกไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาบอกปีนี้ประมาณ300กว่าคนนะครับแล้วมี80คนยังสูญหายไม่รู้ที่มาที่ไปตอนนี้อยู่ที่ไหนในกัมพูชานะครับแต่ปรากฏว่าโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาก็บอกอ๋อเราเจอแล้ว80คนเจอแล้วนะตอนนี้เชิญตัวมาแล้วแต่80คนเนี่ยคนเกาหลีใต้เขาไม่ยอมกลับประเทศนะเขาไม่อยากกลับเองเขาอยากอยู่ที่นี่ออกมาแบบนี้แล้วตกลงข้อเท็จจริงคืออะไรเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันนะครับแน่นอนเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาโลกเนี่ยตอนนี้นะฮะกำลังล้อมกรอบตีกรอบเข้ามาที่กัมพูชานะครับบอกให้จัดการเรื่องของแก๊ง call center พวกสแกมเมอร์ต่างๆนะครับให้ปราบปรามอาชญากรอย่างจริงๆจังๆแล้วประเทศไทยล่ะครับเราจริงๆจังๆหรือยังกับการที่จะปราบปรามเหล่าสแกมเมอร์ผู้สื่อข่าวไปถามท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลกับประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าทีมงานถ้าภาพพร้อมนะฮะลองเปิดภาพมาหน่อยนะครับแต่ผมเข้าใจว่าทีมงานตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่เดี๋ยวจะเปิดแบบสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันเป็นภาพที่ท่านนายกไม่ตอบสื่อเกี่ยวกับกัมพูชากับสแกมเมอร์วันนี้ดีเองเรื่องการลงทะเบียนครับเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกการรายงานโซเชียลอะไรให้ภาพเราเรื่องนะโอเคนายกเป็นข่าวเรื่องเกาหลีนะวันที่เกาหลีเขาส่งคนไปที่กัมพูชาเพื่อที่จะคนที่ตกค้างของไทยเรามีท่าทีไงบ้างครับก็มีคนรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับท่านบอกนะครับมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วท่านก็เดินไปนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันล่าสุดนะฮะท่านมีออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมงานเยอะไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่ามีสสก็ถามเหมือนกันนะว่าท่านนายกอนุทินช่วยกันตามหาท่านอนุทินหน่อยท่านอนุทินอยู่ที่ไหนเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันนะครับท่านแรกครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับส่วนความเป็นของผมนะครับเป็นแอดมินเพจ Thai Armed Force นะครับคุณอนาลโยกอสกุลครับสวัสดีครับท่านครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้เป็นภาพที่ท่านนายกเดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปเลยเหมือนกับเลี่ยงตอบหรือเปล่าแต่เอาเข้าจริงๆฮะล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านรังสีฮะก็มาบอกว่าอ๋อเรื่องนี้จริงๆไม่ได้หายไปไหนงานเยอะมากแต่ขอให้รอดูแล้วกันนะครับว่าเราจะจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์กัมพูชาอย่างไรท่านรังสีวิเคราะห์ท่าทีหรือการออกมาเคลื่อนไหวของท่านนายกในลักษณะแบบนี้ยังไงครับคือวันนี้เนี่ยผมว่านายกทินเนี่ยท่านทราบถึงแผนปฏิบัติการที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนในเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็ที่เราได้ข่าวว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขายื่นคำขาดกับทางกัมพูชาถูกครับว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรคืบหน้าเนี่ยเพราะก็จะมีการคว่ำบาตรมีการบอยคอตถอนการลงทุนรวมทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่ที่คนสนใจคือจะส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปช่วยตัวประกันทั้งหมด80คนที่ถูกจับอยู่นะโดยแก๊งสแกมเมอร์นะครับผมว่าตอนนี้นายกเนี่ยท่านรู้หลายเรื่องแล้วท่านก็ไม่อยากจะพูดแต่ผมว่าท่านมีแผนเพราะว่าผมดูจากการกู้วัตถุระเบิดจากกองกำลังบูรพาเนี่ย3 วันแล้วเนี่ยคือการกู้ครั้งนี้ไม่ได้ว่ากู้เพื่อที่จะสร้างภาพเพราะว่าผมสังเกตดูเขาเอารถเข้าไปเสร็จแล้วเอาคนเดินคือเป็นการเช็ค2 รอบนะเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วเราก็เจอทุ่นระเบิดจริงๆ IPMN เนี่ยซึ่งหลังจากเนี้ยตามที่แม่ทัพภาค 1พูดว่าเราจะทำเมื่อตอนเราได้เปรียบเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เขารอเวลารอประเมินสถานการณ์แล้วผมเชื่อว่าจะมีการปฏิบัติการแน่ๆเพราะเขาคงไม่กู้กับระเบิดเล่นๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านรังสีมองว่าอันนี้คือท่านนายกรู้แต่ยังไม่อยากจะพูดเยอะประมาณนี้หรือเปล่าฮะคือบางครั้งเนี่ยถ้าแผนมันไปตามขั้นตอนแล้วไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแผนจะมีการพูดอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าตอนที่เริ่มปฏิบัติการอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้วคุณอนันต์โยมองไงครับคือผมก็ว่าจริงๆคุณอนุทิน
ถ้าเรียนด้วยความเคารพคุณอนุทินเดินหนีสื่อหลายรอบแล้วผมว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ผมว่าการที่คุณอนุทินตอบเนี่ยว่ามีผู้ดูแลอยู่แล้วก็ใช่ครับ คนเป็นนายกไม่ต้องมาทำเองทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยทางอเมริกาทางเกาหลีเนี่ยเล่นใหญ่โชว์ไปละแล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆเราก็เรียกร้องกันมานานแล้วนะการปราบสแกมเมอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจำกันได้เนี่ยเราพูดตั้งแต่ก่อนปะทะระหว่างปะทะหลังปะทะผมรู้สึกว่าตอนนี้เราเปลี่ยนรัฐบาลละเป็นรัฐบาลที่ถ้าพูดตรงๆคือว่าเราไม่ได้มีข้อสงสัยเรื่องผลประโยชน์กับกัมพูชามากเท่ารัฐบาลคุณแพทองธารที่มีคลิปเสียงเพราะว่าถ้าคุณอนุทินเนี่ยออกมาแถลงแล้วให้ความมั่นใจว่าที่มีคนดูแลอยู่แล้วเนี่ยจะทำอะไรแล้วจะทำเมื่อไหร่จะทำแบบไหนบ้างผมว่าทางประชาชนจะตั้งคำถามน้อยลงคือกลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณอนุทินไม่ได้พูดอ่ะแล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าอ้าวอเมริกาทำแล้วเกาหลีทำแล้วเราทำอะไรทั้งที่จริงคุณอนุทินอาจจะมีแผนการทำอยู่แล้วก็ได้อย่างที่ท่านรังสีบอกอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ซึ่งผมก็เชื่อว่ามีแหละเพราะคุณอนุทินก็เพิ่งเซ็นตั้งกรรมการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์มาก็แปลว่าคุณอนุทินก็มีแผนการอยู่ในใจแต่การสื่อสารเนี่ยอาจจะต้องเข้มแข็งกว่านี้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นคะแนนเสียงของคุณอนุทินนะในการแก้ปัญหากัมพูชาแก้ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยเรากำลังเลือกตั้งละอันนี้แหละเป็นสิ่งที่คุณอนุทินต้องโชว์เพื่อเรียกคะแนนเสียงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่แสดงให้คนไทยเห็นว่าคุณอนุทินเอาจริงนะหรือว่าไม่ได้ทำให้คนไทยได้เปรียบกัมพูชาเนี่ยมันจะย้อนสอนกลับมาที่คุณอนุทินได้มันจำเป็นไหมมันจำเป็นที่ท่านจะต้องบอกไหมจำเป็นต้องพูดนะว่าเฮ้ยเราทำอะไรยังไงท่านรังสีก็บอกเฮ้ยอีกมุมหนึ่งคือท่านรู้ถูกต้องไหมท่านรังสีบอกว่าท่านอนุทินน่ะรู้แต่อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการพูดเพราะบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องพูดพูดกันตรงๆแล้วในมุมของคุณอารยคิดว่าท่านไม่จำเป็นต้องบอกรายละเอียดทั้งหมดนะฮะแต่ว่าบอกเพื่อสร้างความมั่นใจเช่นอย่างเนี้ยการปราบสแกมเมอร์เนี่ยเราเห็นแล้วอเมริกายึดทรัพย์เกาหลีพยายามจะกดดันนู่นนี่จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วเราก็เรียกร้องกันมานานแล้วว่าประเทศไทยเราทำอะไรนะฮะท่านอาจจะบอกคร่าวๆก็ได้ว่าผมมีแผนจะทำอย่างนี้ผมสั่งการหน่วยนี้ไปทำอย่างนี้ผมสั่งการหน่วยนี้ไปทำอย่างนี้ดีกว่าบอกสั้นๆว่ามีคนรับผิดชอบอยู่แล้วผมรู้สึกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้มากกว่าแล้วประเด็นคือพอท่านพูดเสร็จปุ๊บท่านเดินหนีไปเลยคือจริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆคือว่ามันก็มีคำถามอยู่ว่าที่เราไม่เคยจริงจังกับสแกมเมอร์เนี่ยเพราะว่าเรามีนักการเมืองได้ประโยชน์หรือเปล่าเรามีข้าราชการได้ประโยชน์หรือเปล่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินักการเมืองที่เข้ามาทั้งมีการอภิปรายอันนี้ก็ว่ากันตรงๆทหารชายแดนในคนในกองทัพมันน่าจะต้องมีคนได้ประโยชน์นะเพราะงั้นเราต้องทำไปนานแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราจะลดข้อสงสัยแบบนี้มันคือต้องการแสดงความมั่นใจต้องพูดให้ประชาชนเบาใจว่าเดี๋ยวเราจะทำนะซึ่งถ้าแบบนี้ถ้าเดินหนีไม่เฉยเนี่ยกลัวว่าเสียงความสงสัยมันจะมากขึ้นท่านรังสีมองนะครับในประเด็นน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่ากระแสของพรรคภูมิใจไทยหรือแม้แต่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยคือพุ่งสูงนะถูกต้องไหมพุ่งสูงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของจะเข้ามาจัดการเรื่องของไทยกัมพูชานะให้มันสิ้นซากกันซะให้หมดเลยแต่พอมี move แบบนี้อยู่ดีๆเฮ้ยปุ๊บเดินหนีสื่อไปมันจะเป็นผลทางตรงกันข้ามหรือเปล่าฮะคือแบบนี้อย่างที่คุณวันนี้เนี่ยแผนปฏิบัติการทวงคืนบ้านหนองจานเนี่ยกับบ้านหนองยะแก้วเนี่ยมันคืบหน้าใช่เพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้นตอนนี้เพราะว่าอะไรฮะเราจะเข้าเมื่อไหร่ตอนนี้คือเคลียร์วัตถุระเบิดแล้วโอเคเราตอนแผนต่อไปคือเข้าไปผลักดันดำเนินการตามกฎหมายจับกลุ่มอันนั้นคือพื้นที่ที่เขาลุกล้ำส่วนสแกมเมอร์เนี่ยวันนี้เรามีปัญหากับกัมพูชาที่ชายแดนผมถามว่าคุณจะทำแบบเกาหลีใต้หรือไปกดดันกัมพูชาเรื่องอะไรมันไม่มีประโยชน์เนี่ยตอนนี้เพราะภารกิจหลักตอนนี้คือเอาพื้นที่ที่ปลายคืนเพราะตัวสแกมเมอร์เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เขามีรายชื่อหมดแล้วพวกไทยเทาจีนเทาเขมรเทาที่มีเครือข่ายในเมืองไทยซึ่งคนเป็นนายกนะผมบอกให้บางทีมันไม่จำเป็นต้องพูดแต่ดูการกระทำอย่างเกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาชายแดนกับกัมพูชาตอนนี้เราทะเลาะกัมพูชาคือลบกันมารอบหนึ่งแล้วปะทะกันมาแล้วถามว่าเราจะไปขู่แบบเกาหลีใต้ไหวเราจะเอารบพิเศษเข้าไปแบบเกาหลีใต้ หรือเราจะไปบอยคอรอะไรเนี่ยก็เราก็ปิดด่านอยู่แล้วทุกอย่างตอนนี้มันสมบูรณ์แล้วผมว่าณขณะนี้มันเป็นขั้นปฏิบัติการจริงแล้วเพราะนั้นนายกไม่ควรจะพูดอะไรมากแหละแต่ว่านายกจะต้องกำกับดูแลจากนี้ไปเป็นการขั้นตอนเขาเรียกกำกับดูแลว่าจะเป็นไปตามแผนไหมแล้วถึงเวลาเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยนายกจะต้องเป็นคนปรับแผนเพราะยังไงคนที่ปฏิบัติเขาต้องให้นายกตัดสินใจใน
เวลาที่จะเข้าไปทำจริงๆ มันต้องมีเขาเรียกว่าแผนเผชิญเหตุ ฮะ นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาไปปฏิบัติการจริง ๆ นะคุณทีม ครับ นาทีต่อนาที อืม มัน นะ ต้องถูก ปุ๊บ ใช่เพราะมันมีหลายอย่างสมมติคุณเข้าไปแล้วคุณเซนมันเอาทหาร ครับ ยิงคนที่เราเข้าบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอันเนี้ยเราต้องปรับแผนทันทีนะครับมันความสำคัญอยู่ตรงนั้นผมมองว่าตอนเนี้ยที่นายกไม่พูดเนี่ยเพราะแผนทุกอย่างมันเดินไปตามที่วางแผนแล้วนะครับผมดูจากการปฏิบัติการกู้ระเบิดเนี่ยคือมันปฏิบัติเพราะฉะนั้นแผนมันเริ่มแล้วไม่จำเป็นต้องพูดอะไร จากนี้ไปรอดูการกระทำ ครับอันนี้คือเคารพมุมมองของทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอข้อมูลเพิ่มเติมฮะก็คือหลังจากสื่อเกาหลีใต้ได้มีการตีแผ่ข่าวใหญ่เลยนะครับว่ากัมพูชากำลังเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรเป็นแหล่งเลยนะฮะของโลกอาชญากรอยู่ที่นี่ที่มุ่งเป้าทำร้ายชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาโดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาเกาหลีใต้วัย 22 ปีที่ถูกทรมานนะเสียชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งทางด้านของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ส่งคณะทำงานร่วมพิเศษเขาเรียกว่า Korean Desk นะฮะยังไม่ใช่ทหารนะ ไปที่กรุงพนมเปญวันนี้นะฮะวันนี้เพื่อที่จะไปเจรจากับทางกัมพูชาในระดับสูงเลยนะครับนำโดยคิมจินอาคุณคิมจินอาคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศคนที่ 2โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมและสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้ร่วมด้วยโดยภารกิจนี้ไม่ใช่เพียงติดตามคดีอาชญากรรมเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ยังรวมถึงการประสานงานเพื่อนำตัวผู้ต้องขังชาวเกาหลีที่ถูกจับอยู่ในกัมพูชากลับบ้านอีกด้วยคราวนี้มาถึง80คนที่ทางเกาหลีใต้บอกว่าเฮ้ยยังไม่รู้ความเป็นอยู่ของเกาหลีชาวเกาหลีใต้80คนที่ถูกไม่ว่าจะเป็นล่อลวงหรือหลอกลวงไปอยู่ที่กัมพูชานะครับบอกว่าเนี่ยอาจจะมี80คนไปไหนยังไงล่าสุดเองนะฮะคุณผู้ชมครับทางด้านของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาให้สัมภาษณ์ตอบโต้เกาหลีใต้บอกว่าชาวเกาหลีใต้80คนเจอแล้วนะครับและปฏิเสธครับที่จะเดินทางกลับเกาหลีใต้มีภาพของ Khmer Times ใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับคุณผู้ชมพอมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาทัศโซคักเขาพูดแบบนี้คิดว่าบทสัมภาษณ์นี้เขามีนัยยะอะไรทั้งสองท่านคิดอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปฟังนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอต้อนรับนะฮะอีกท่านหนึ่งมาร่วมรายการครับแกนนำคณะก้าวหน้าคุณช่อ พนิกาวันนี้ครับสวัสดีคุณช่อครับ สวัสดี ขอบ ค่ะ คุณนะให้ที่เกียรติรายการนะครับเดี๋ยวคุณช่อเดี๋ยวเราสนทนากันเพิ่มเติมนะครับแต่ประเด็นนี้น่าสนใจครับทางด้านของเกาหลีใต้บอกว่า80คนน่ะอยู่ไหนคนของเราอยู่ในประเทศคุณไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่โฆษกกลาโหมเนี่ยคนเนี้ยบอก โฆษกมหาดไทยฮะ โฆษก มหาดไทย ของกัมพูชา ครับ บอกเฮ้ยเจอแล้วเขาอยู่ดีเขาไม่อยากกลับ ครับ ท่านรังสีมองไงว่ามันเป็นการให้ข่าวเป็นการให้สัมภาษณ์ที่จะต้องตีความนิดนึงนะฮะ ผมตั้งข้อสังเกต2 ข้อ คือไม่มีรูปภาพ มีแค่คำกล่าวว่า 80 คนอยู่กับเขาแล้วนะครับ อืม แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าไอ้80 คนเนี่ยมันตรงกับที่เกาหลีเขาหาอยู่หรือเปล่า อืม นะผมตั้งข้อสังเกตนี้เพราะจริงๆเนี่ยถ้า80 คนอยู่เนี่ยกัมพูชาแถลงโดยโฆษกกระทรวงมหาดไทยเนี่ยต้องเอาภาพออกมา ต้องชัดเจน ถูกครับมันต้องเอาภาพออกมาให้ทางเกาหลีเห็น อืม นะครับ อ่ะคุณอนาเลโอคิดไงครับเดี๋ยวจะไปที่คุณช่อละ ผมว่ามันก็เป็นปกติของกัมพูชานะก็คือว่าเขาคือหมายเป็นว่าทำของเขาก็ได้เขาสามารถที่จะโกหกหน้าตายออกมาได้เรื่อยๆก็คือว่าจู่ๆก็อยากจะพูดอะไรก็พูดมา ไม่ต้องแสดงหลักฐานไม่ต้องมีหลักการอะไรทั้งสิ้น อย่างเงี้ยมันเป็นการผมว่ามันชัดเจนนะมันคือแถถ้าพูดตรงๆนะคือว่าเกาหลีอยากหาคน80คนเรียกว่าผมเจอแล้วแต่เขาไม่อยากกลับคือมันเป็นคำพูดที่ดูได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นคำพูดที่ตลกอ่ะคือใครฟังก็ตลกแต่ผมก็รู้สึกว่าเป็นข้อดีนะถ้ากัมพูชาพูดอย่างเงี้ยเกาหลีก็จะได้เห็นว่าอ๋อกัมพูชามีพฤติกรรมนี้แหละนั้นพี่จะดีลกัมพูชาเนี่ยดีลกับดีลแบบสุภาพบุรุษเนี่ยดีลโดยการไว้ใจฝั่งกัมพูชาเนี่ยอาจจะต้องหารครึ่งหนึ่งคุณจะต้องดีลหาวิธีดีลอย่างอื่นผมว่าดีพูดอย่างนี้ก็ดี ดีลแบบสุภาพบุรุษไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่ใช่คือมันต้องหาให้กดดันนะทั้งบนโต๊ะและใต้โต๊ะเพราะจู่ๆอย่างเงี้ยจู่ๆบอกว่าจะหาคน80คนแล้วจู่ๆก็แถลงมาเลยด้วยความรวดเร็วบอกอ๋อเจอแล้วนะแต่ไม่อยากกลับมันเป็นคำพูดที่อีเดียดมากอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงคุณช่อคิดไงประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่คำถามแรกที่ผมถามทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องของท่านนายกอนุทินเดินหนีวงสัมภาษณ์
เอาประเด็นนี้ก่อน ไม่ได้เดินหนีเขาให้สัมภาษณ์อยู่แต่ไม่ได้คำตอบเฉย อ๋อครับ เดี๋ยวค่อยไปเรื่องนั้นนะคะ โอเค ดิฉันระหว่างนั่งรถมาเนี่ยดิฉันตกใจมาก ว่า ได้เห็นคลิปที่เขาเอาคนเกาหลีอ่ะมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ได้โดนหลอกลวงอะไรมา แล้วก็ไม่ได้อยากกลับขอความช่วยเหลือสถานทูตไป แล้วก็ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ก็เห็นด้วยกับคุณอนาลโยนะคะฮุนเซนโปรดักชั่นนะคะ อีกแล้ว อันนี้อาจจะไม่ใช่ฮุนเซนเดี๋ยวจะหาว่าเป็นฝีมือฮุนเซนเอาว่าแคมบูเดียนโปรดักชั่นนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าตอนนี้เขาต้องเริ่มตั้งตัวรับมือ เพราะว่าโดนถล่มจากทุกทางใช่ไหมคะทั้งเกาหลีใต้ก็เล่นหนักสหรัฐกับอังกฤษจับมือกันก็เล่นหนักมากเหมือนกันอันนี้ถึงขั้นอายัดทรัพย์สิน 490,000 ล้านคือครั้งประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเขาคงต้องรีบหาทางโต้กลับแต่ว่าอย่างว่าถ้ามันอีเดียตนะคะมันไม่มีหรอกที่คนที่ถูกไปเข้าไปทำงานฟาร์มโทรศัพท์เป็นแรงงานทาสสมัยใหม่แล้วเขาไปทำด้วยความยินดีนะคะจริงๆต่อให้เป็นคนนั้นจริงที่หายไปเป็น1 ใน 80จริงซึ่งเรายังไม่รู้นะเขาอาจจะเอาใครมาก็ได้ใช่ไหมคะแต่ต่อให้เป็น1 ใน 80 คนนั้นจริงเนี่ยเราก็มีทางรู้ได้หรอกว่าเขาถูกบังคับให้พูดหรือเปล่าแต่ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะให้ความเป็นธรรมกับโฆษกมหาดไทยกัมพูชาคนนี้นะครับเขาบอกว่านี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้รับนะครับผมไม่ทราบว่าผู้สูญหาย80คนตามที่สื่อเกาหลีใต้รายงานนั้นเป็นกลุ่มเดียวกับที่กรมตรวจคนเข้าเมืองควบคุมตัวอยู่หรือไม่เนี่ยมีการเอาง่ายๆนะจริงๆก็ไม่เนียนนะตอนแรกบอกไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนพอเกาหลีใต้บอกเขาจะส่ง Special Task Force เข้าไปแล้วนะเหมือนตอนนั้นที่จีนทำกับฝั่งพม่าใช่ไหมคะรู้เลยขึ้นมาทันทีว่า80คนอยู่ที่ไหนคือแค่นี้มันก็ไม่เวิร์กแล้วนะคะแล้วจริงๆเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าฮุนเซนโปรดักชันหรือว่าเป็นแคมบูเดียนโปรดักชันสแกมเมอร์โปรดักชันเนี่ยเอาตรงๆวันนี้เนี่ยเฉินจื้อที่ฉันออกเสียงเขาถูกว่าเฉิงจื้อใช่ไหมที่เป็นประธานของ Prince Holding ที่ถูกอายัดทรัพย์ที่ดิฉันพูดว่า 490,000 ล้านโดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ 15,000 ล้านดอลลาร์ 400,000 กว่าล้านบาท490,000 ล้านบาทนะคะคือมหาศาลมากเนี่ยคนนี้เนี่ยมีรูปคู่กับคุณฮุนเซนนะคะคือมันเป็นวงจรที่แบบเหลือเชื่อมากเฉิงจื้อรู้จักฮุนเซนรู้จักเบนจามิดรู้จักนักการเมืองไทยนักการเมืองไทยรู้จักอินฟลูเอนเซอร์ไทยที่ทำงานฝั่งกัมพูชานักการเมืองคนนั้นอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นรับงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์2 สัญญารวดโดยเป็นเฉพาะเจาะจงก็คือจิ้มเลือกบริษัทไหนก็ได้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ดิฉันตั้งคำถามนำร่องไปเลยว่าตกลงเนี่ยเรากำลังถูกทำให้หลงประเด็นโดยการพอใจกับเพียงแค่การเปิดคลิปเสียงทั้งที่จริงๆมันควรจะมีสิ่งที่ทำแล้วเกิดประสิทธิภาพมากกว่าแต่ไม่ทำนั่นก็คือการปราบปรามสแกมเมอร์หรือไม่นะคะเอาใหม่นะเฉิงจื้อรู้จักฮุนเซนอันนี้เป็นแฟกต์ใช่ไหมใช่เขามีลูกคู่กันเลยมีลูกคู่กันนะเขามีลูกคู่กันเลยไม่รู้ว่าทีมงานหาเราไม่หารกับคุณช่อนะแต่โอเคแต่ทีมงานเนี่ยผมยินดีไม่มีปัญหาโอเคมาดิฉันชอบไปพะเยากับนราธิวาสดิฉันนราธิวาส3 จังหวัดดิฉันไปบ่อยอยู่แล้วพะเยาอาหารอร่อยเอาใหม่ถ้าทีมงานหารูปได้นะคะมีรูปทั่วไปตอนนี้ข่าวสื่อลงกันหมดแล้วนะคะว่าเฉิงจื้อของ Prince Holding ที่เพิ่งถูกอเมริกาอายัดและเปิดโปงว่าเป็นเนี่ยเขาเรียกนะพิกบูเชอริงอ่ะก็คือเป็นการหลอกลวงสแกมเมอร์แบบที่เรารู้จักกันอ่ะนะคะมีรูปคู่กับฮุนเซนมีที่ปรึกษาชื่อเบนสมิธเป็นประธานทอดกฐินงานเดียวกับคุณธรรมนัสเรือยอชอะไรต่างๆคุณธรรมนัสเองก็ยอมรับว่ารู้จักกับคุณเบนจามิดนะคะในขณะเดียวกันคุณธรรมนัสก็รู้จักกับคุณกันจอมพลังคุณธรรมนัสกับคุณการจอมพลังเนี่ยนับถือกันเป็นพี่น้องอันนี้ดิฉันอ้างอิงจากคุณกันซึ่งเมื่อกลางวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่าสนิทสนมเป็นพี่น้องกันนะคะทำงานร่วมกับมูลนิธิธรรมนัสด้วยนะคะจำได้ไหมคดีลุงป้าที่ขับรถชนบนทางด่วนนักการเมืองดังปทุมธานีก่อนนั้นก็เขาก็ทำงานร่วมกันใช่ไหมคะคุณกันจอมพลังไปอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาแอคทีฟช่วยเหลือประชาชนมากเลยนะคะมีเรื่องการเปิดคลิปเสียงอะไรต่างๆคลิปเสียงผีอะไรต่างๆนานาในขณะเดียวกันวันนี้คุณไอซ์แท็กหาคุณกันจอมพลังให้ช่วยตามหาคนหายที่ชื่ออนุทินกับธรรมนัสหน่อยว่าเมื่อไหร่จะปราบสแกมเมอร์นะคะทั้งหมดทั้งปวงนี้ดิฉันพูดให้ฟังเฉยๆและสุดท้ายก็คือบริษัทของคุณธรรมนัสบริษัทของคุณกันจอมพลังเนี่ยก็เพิ่งได้รับงานจากกระทรวงเกษตรซึ่งรัฐมนตรีชื่อธรรมนัส2 งานรวด2 สัญญา 970,000 ล้านอันนี้อ้างอิงจากสำนักข่าวอิสรานะคะพูดให้ครบเผื่อว่าจะได้เป็นจำเลยที่1 2 3 4 5ก็970,000 บาท970,000 บาท2 สัญญาเพราะว่าเวลาจัดซื้อจัดจ้างเฉพาะเจาะจงเนี่ยถ้ารังสีทราบดีหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องไม่เกิน 500,000 เขาจะจิ้มได้เลยว่าเอาบริษัทไหนคุณผู้ชมครับผมขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาฟังกันต่อนะฮะทั้งนางรังสีเราจะวิเคราะห์กันต่อนะเรื่องของไทยกัมพูชาด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนเกาหลีใต้บทบาทของเขาเข้ามาแล้วเขาพูดแบบชัดเจนนะถ้าไม่จัดการนั้นเราเข้าไปเองนะนี่คือความแข็งกร้าวของเกาหลีใต้เขาไม่มานั่งเล่นนะฮะแล้วไทยทำแบบนั้นได้ไหมทำแบบนั้นได้บ้างได้หรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาตามครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2 จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Dry Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Dry Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Dry Screenรองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัดปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระดีไซน์เรียบหรูพับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวกพิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้ามี 2 รุ่นให้เลือก14 นิ้ว 19,900 บาทและ 16 นิ้ว 21,900 บาทสั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายนลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาทเหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น16 นิ้วสามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Dry Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านรังสีนะครับคุณอรโยแล้วก็คุณชอบพนิการนะครับคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะฮะอย่างนี้ฮะเกาหลีใต้เขาเอาจริงจังกับการสอบสวนมากๆเลยนะครับที่เป็นคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกัมพูชานะครับโดยภารกิจหลักของคณะทำการที่ผมบอกนะคณะทำงานลงพื้นที่เนี่ยก็เพื่อที่จะเข้าพบและไปหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชานะฮะเพื่อที่จะเรียกร้องขอความร่วมมือในการสอบสวนคดีและหารือในการสอบสวนร่วมกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของนักศึกษาที่เสียชีวิตอายุ 22 ปีนะครับแล้วก็รวมถึงเคสอื่นๆด้วยนะครับคือเขาเอาจริงอ่ะประเด็นคือว่าเขาไม่พูดว่าทำเพลงนะพอเกิดปุ๊บเขาซัดแล้วเขาเข้าไปเลยแล้วเขาไม่สนใจด้วยไทยทำอย่างนี้บ้างได้ไหมครับคือทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้นำถ้าผู้นำเรากล้าตัดสินใจแบบผู้นำเกาหลีมันก็คงไม่มีปัญหานะเพราะทุกอย่างเนี่ยถ้านึกถึงผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชนเป็นหลักเนี่ยมันทำได้หมดนะฮะเพราะว่าเกาหลีเองมีกองทัพเราก็มีกองทัพเกาหลีเองมีรบพิเศษเราก็มีรบพิเศษนะแล้วการเข้าเนี่ยมันเป็นหลักอยู่แล้วที่มันทำการเข้าได้เพราะว่าอะไรฮะกัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่มีสัญญานุภาพทางทหารเท่าไหร่นะการเข้าส่งรบพิเศษเข้าไปชิงตัวประกันเนี่ยมันสามารถทำได้แล้วก็ทำกันทั้งโลกนะเราเห็นในภารกิจหลายๆภารกิจนะครับของต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าไปชิงตัวประกันเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเขาเราเองก็เคยเข้าไปช่วยเหลือคนไทยตอนที่กัมพูชามันเผาสถานทูตเราอันนั้นเราก็เข้าไปโดยใช้หน่วยเขาเรียก RDF เข้าไปนะครับก็เข้าไปปฏิบัติการแบบเต็มรูปแบบแล้วเราก็เอาคนเรากลับมาได้หมดโดยที่เราแจ้งกัมพูชาล่วงหน้าด้วยแล้วกัมพูชาก็ต้องยอมครับแต่เรื่องของสแกมเมอร์นี่แหละครับสแกมเมอร์เนี่ยผมว่าแบบนี้ณวันนี้เนี่ยเราต้องจัดการพวกไทยเทาจีนเทาเขมรเทาในบ้านเราก่อนเพราะผมมองแบบนี้การที่กัมพูชาเนี่ยที่มันสร้างบ่อนลุกล้ำเข้ามาได้หรืออะไรได้เนี่ยหรือเราตัดถนนเข้าไปหาบ่อนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีพวกไทยเทานะหรือจีนเทาหรือเขมรเทาช่วยนะผมว่าทำยากโดยเพราะเนี่ยคุณดูว่าเขาพยายามดิ้นที่จะให้เปิดด่านตลอดเวลานะครับมันผิดสังเกตไงนะฮะเพราะฉะนั้นณเวลาเนี้ยมันก็เป็นโอกาสของเราเพราะว่าทาง
เกาหลีใต้สหรัฐสหรัฐอาณาจักรก็กดดันกัมพูชาภายในประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเราต้องรีบเอากลับ เราใช้โมเมนตัมนี้ที่ทั่วโลกกำลังบี ถู บ ก มา ครับ ได้ เพราะวันนี้ฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาสับสนแล้วเพราะเขาโดนลุมขย่ำอ่ะ รอบด้าน ถูกต้องมันเป็นโอกาสของเราเลยตอนเนี้ย ต้องชิงจังหวะตอนนี้ ใช่ครับ แล้วคืออยู่ที่ผู้นำ ผู้นำอย่างเดียวก็ที่อธิบายไม่หมดก็จากผู้นำเกาหลีใต้ถูกไหมฮะ อืม ตัวประธานาธิบดีเขาตัดสินใจแล้วเขาออกมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะใช้การทหารเนี่ยเป็นอันสุดท้าย ใช่ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง ใช่ครับเพราะตอนนี้เขาประกาศแล้วว่าเขาจะบอยคอตทางเศรษฐกิจถอนการลงทุนใช่ไหมฮะแค่นี้กัมพูชาก็ตายแล้วเพราะอะไรถ้าเกิดเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศอันดับ 3 ของกัมพูชารองจากจีนญี่ปุ่นถอนตัวเนี่ยคุณว่าอะไรเกิดขึ้นคนตกงาน เพราะวันนี้มันก็มีม็อบแรงงานอยู่แล้วถูกไหมฮะเศรษฐกิจกัมพูชานี่ก็พังค่อยๆพังไปเรื่อยๆเงินก็เฟ้อขึ้นอย่างสูงนะไอ้เงินที่ได้จากสแกมเมอร์ตอนนี้เราปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟฟ้าเขาก็เห็นอาการของเขาหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นกัมพูชาเนี่ยโดนทั้งศึกนอกศึกในตอนนี้ หน้าต่างแห่งโอกาส window of opportunity ตอนนี้อยู่ตรงนี้ละช่วงนี้ละ ครับถูกต้องครับนี่เป็นโอกาสทองของเราเลย โอ้ต้องใช้คำโอกาสทองนะฮะ ถูก คุณอนาลิวเห็นด้วยหรือไม่ยังไงครับ ใช่ครับ เราจะ ride ไปกับขี่คลื่นนี้ไปพร้อมๆกับ จริงๆมันควรต้องเป็นอย่างนั้นเห็นด้วย แล้วมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นตั้งนานแล้ว จริงๆ กลับกันด้วยซ้ำเราอะควรต้องเป็นคนที่จุดกระแสขึ้นนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราต้องเป็นผู้ริเริ่มบ้างสิ ใช่ทีนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรมานิ่งๆมาจนกัมพูชาเขาก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนเกาหลีใต้จนอเมริกาเขาทำเอง แต่ก็โอเคไม่เป็นไรถ้าเขาทำแล้วเนี่ยเราขอร่วมกับเขาได้นะฮะซึ่งกรณีเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องกันมานานแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรดังนั้นอันนี้เป็นโอกาสที่ดีในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นเราอาจจะแบ่งปันข้อมูลจากทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ทั้งกัมพูชาเท่าที่เกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษด้วยสองก็คือว่าเราสามารถที่จะออฟเฟอร์ว่าเราตั้งจอยทัสฟอร์สได้ไหมในการที่จะทำงานร่วมกันเพราะเราก็ได้รับผลกระทบแล้วเชื่อว่าทางผ่านหนึ่งสมัยก่อนน่ะก็มาจากผ่านจากไทยนั่นแหละเวลาจะฟอกเงินฟอกผลประโยชน์มันก็คงไม่พ้นไทยหรอกดังนั้นเนี่ยเราให้ความช่วยเหลือกันได้แล้วสุดท้ายเนี่ยเกมพวกนี้มันจะเป็นหนึ่งเกมที่เราตั้งเงื่อนไขเอาไว้แล้วด้วยซ้ำในการที่จะก่อนที่จะเซ็นสัญญาสันติภาพกับทรัมป์4 ข้อเนี่ย1 ข้อก็คือการปราบสแกมเมอร์ ถูกครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะไปคุยกับทรัมป์ได้ว่าเราอยากเซ็นนะแต่ทรัมป์ต้องมาร่วมมือกับเราในการกดดันกัมพูชาด้วยแต่เข้าใจว่าสหรัฐเขาก็จะจัดการเรื่องนี้ถูกต้องไหมฮะ ไม่ต้องให้เขาจัดการเองเราขอไปจัดการด้วยขอเอาอเมริกามาเป็นพวกเราเลยในการกดดันกัมพูชาผมรู้สึกว่าทำแบบนี้แหละมันเป็นโอกาสของเราและเป็นโอกาสที่เราควรจะทำก็หวังว่าท่านเสียศักดิ์ที่ไปคุยวันที่ 17เนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยจะเริ่มอินิชิเอตเรื่องนี้เป็นหนึ่งที่เราจะทำให้เหมือนเราชิงธงนำอ่ะไม่ต้องให้กัมพูชาเสนอตัวเราขอเสนอตัวเองแล้วเราจะได้อเมริกาเป็นพวกเราจะได้เกาหลีใต้เป็นพวกเราเป็นผู้ริเริ่มบ้างได้หรือไม่ได้แค่เราไม่ทำเราควรจะเป็นผู้ริเริ่มบ้างใช่คือยิ่งเรื่องปราบสแกมเมอร์เราพูดกันมาในไม่รู้กี่รายการผมว่าทุกท่านน่ะพูดกันมาไม่รู้กี่รายการแล้วอ่ะหลายเดือนแล้วอ่ะเราไม่เห็นความคืบหน้าที่ชัดเจนพูดอย่างนี้ดีกว่ามีความคืบหน้าอยู่คนพูดโดนฟ้องเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุณชอบแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนที่จะไปคุณชอบนะครับมีประเด็นหนึ่งที่ท่านคุณรังสีพูดแล้วมันน่าสนใจเกี่ยวกับว่าเราต้องจัดการบ้านเราเองก่อนคุณผู้ชมไทยเทาอุ้ยพอพูดอย่างนี้แล้วมันก็เด้งเหมือนกันนะอ๋อมันต้องมีสิฮะไทยเทาจีนเทากัมพูชาเทาไม่งั้นมันคงไม่เกิดขึ้นแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วไม่งั้นมันคงแก้ไม่ยากนะฮะถูกไหมฮะเพราะมันมีเทาๆอยู่กันมันเลยแก้ยากหรือเปล่าคุณอะไรคิดยังไงก็ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าเป็นการตั้งคำถามที่คนไทยหลายคนตั้งกันอยู่ในใจนะคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีไทยเทาเอาเนี่ยคุยกันทุกวงอ่ะคุยกันทุกวงอ่ะจะมีนักการเมืองมีข้าราชการมีเจ้าหน้าที่ที่มีผลประโยชน์หรือเปล่าหลายคนก็เชื่อว่าจริงเพราะถ้าเกิดว่าไม่จริงเนี่ยมันควรจะต้องจัดการไปได้นานแล้วอันนี้ก็เป็นความสงสัยของชาวบ้านนะแต่ผมรู้สึกว่านั่นแหละเป็นโอกาสของคุณอนุทินที่จะแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้ไม่จริงโดยการจริงจังในการจัดการโดยการชิงธงนำในการที่ว่าเราจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงครับแต่สิ่งที่วันนี้ปรากฏเห็นนะฮะเดี๋ยวคุณชอบจะได้แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้นะครับก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านไม่ตอบในประเด็นที่เรื่องของการจัดการแก๊งอาชญากรรมนะสแกมเมอร์ของกัมพูชานะครับจนคุณโรมโพสต์เลยนะฮะคุณโรมโพสต์ถามหานะคุณโรมบอกว่าผมอยากเชิญชวนผู้รักชาติช่วยกันตามหาคุณอนุทินหายไปไหนทำไมไม่จัดการแก๊งสแกมเมอร์มีโพสต์ไหมฮะถามหาคุณธรรมนัสว่าจะรับผิดชอบอย่างไรกับการปกป้องเบนสมิธอินฟลูทั้งหลายช่วยใช้พลังตรงนี้กดดันรัฐบาลให้เร่งปราบรับรองสะเทือนถึง
พนมเปญนี่ฮะคือโพสต์นี้ผมไม่ได้พูดเองคุณรังสิมันเป็นคนโพสต์คุณช่อครับมาถึงตรงนี้คุณช่อต้องแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้แล้วนะครับแต่ผมต้องขอพักแป๊บหนึ่งครับ คลิปแฮงเกอร์เดี๋ยวให้คุณได้ตอบในประเด็นนี้แบบเต็มๆได้ค่ะนะครับฮึบไว้ก่อนพักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeger Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษด้วย10โปรแกรมอัจฉริยะครบจบในหม้อเดียววันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้นะครับซึ่งจะทำให้เนื้อของคุณเปื่อยเร็วขึ้น3เท่าครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับเปื่อยยุ่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีหม้อนี้นะครับเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะซึ่งจะทำให้อาหารของคุณนะครับเปื่อยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้านเลยครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโปรแกรมอื่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวซูวีหรือตุ๋นยาจีนและตัวหม้อด้านในนะครับยังเคลือบนอนสติ๊กไม่ติดหม้อนะครับไว้ทำเมนูผัดได้และไม่ต้องกังวลเรื่องการล้างหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeger Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับดั้งเดิมวัตถุดิบกุ้งเนี่ยในตำบลนี้มันล้นตลาดจะทำยังไงดีถึงจะให้สินค้าตัวนี้เราออกได้ลุงก็มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นใส่น้ำตาลและกระทำน้ำจิ้มซีฟู้ดออกเค็มเปรี้ยวเผ็ดน่าจะติดตลาดแล้วก็ลองทำดูแล้วมันก็ติดจริงๆแต่ร้านเราเป็นร้านดั้งเดิมและมีน้ำจิ้มร้านเดียวที่เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ที่ Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือเลยครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงครับคุณช่อพนิกานะครับคุณอารยโยแล้วก็ท่านพลเอกรังสีอยู่ในรายการนะฮะพูดคุยกันต่อนะครับคุณช่อครับเดี๋ยวเข้าประเด็นของคุณเลยครับเพราะว่า2ท่านนะคุณรังสีกับคุณอารยโยได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่ท่านนายกเดินออกจากวงสัมภาษณ์นะครับคือไม่ได้ตอบสักทีเดียวบอกว่ามีคนรับผิดชอบอยู่แล้วมีคนดูอยู่แล้วแล้วเดินออกไปเลยนะครับประเด็นคือมีการถามเกี่ยวกับเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกสแกมเมอร์ต่างๆฟังอีกทีนึงไหมฮะเอาอีกทีนึงเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวคุณช่อจะได้คอมเมนต์เปิดฮะทีมมาบอกว่าแป๊บนึงจ้าพี่คลิปมันเยอะลงทะเบียนครับให้ภาพเล่าเรื่องนะโอเคนายกถามเรื่องเกาหลีนะวันที่เกาหลีเขาส่งคนไปที่กัมพูชาเพื่อที่จะคนที่ตกค้างของไทยเรามีท่าทีไงบ้างครับก็มีคนรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับเชิญเลยครับคุณช่อมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วคนนี้ได้แก่อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้องนั่งเป็นประธานคณะกรรมการปราบปราม call center ซึ่งคุณอนุทินเองเพิ่งตั้งขึ้นมาคำว่ามีคนรับผิดชอบอยู่แล้วก็คือคุณอนุทินคุณอนุทินไล่ให้ไปถามคุณอนุทินเหรอคะหรือว่ายังไงแล้วบอกว่ามีคนจัดการอยู่แล้วแต่ว่าวันพรุ่งนี้คุณให้โฆษกคุณโต้งสิริพงศ์ออกมาบอกว่าคุณจะโทรหาประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้คุยเรื่อง call center ก็ตกลงก็เป็นคุณไม่ใช่เหรอที่ต้องรับผิดชอบแต่คุณเลี่ยงตอบดิฉันทวนให้นะคะการอภิปรายของคุณโรมเนี่ยไม่ได้พูดถึงเฉพาะกรณีที่คุณธรรมนัสเป็นคนที่รู้จักค่อนข้างไปทางสนิทสนมถึงขั้นเป็นประธานทอดกฐินด้วยกันกับเบนสมิธซึ่งมีความชัดเจนว่าพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ call center มีคดีที่กำลังถูกสอบสวนอยู่ที่กระทรวงอะไรนะคะความมั่นคงมาตุภูมิใช่ไหมHomeland Security กระทรวงความมั่นคงมาตุภูมินะคะของสหรัฐอเมริกาแล้วก็กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฟินเซนของสหรัฐอเมริกานะคะแต่นอกจากคุณธรรมนัสยังมีคุณวรพักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง2คนนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้กล่าวหาว่าท่านมีส่วนเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์นะแต่ท่านเนี่ยมีส่วนมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ข้อแรกคือคุณธรรมนัสเนี่ยรู้จักคุ้นเคยกับเบนสมิธซึ่งไปเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์ call center อันนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานแน่นอนคุณวรพักษ์เนี่ยคือเป็นผู้ที่นั่งอยู่ในบอร์ดของบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวพันกับเครือข่ายของเบนสมิธแล้วก็ยิมเดียก
นะคะก็ซึ่งก็เป็นเครือข่ายของฮุนเซนที่เปรียบพัวพันฟอกเงินแก๊งเดียวกับฮุยวันที่พัวพันอะไรกันไปกันมานี่แหละเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเนี่ยจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองว่าจะไม่ตกเป็นรัฐบาลแพทองธาร2ยังไงคือมีผลประโยชน์ทับซ้อนมีข้อคอรหาที่ทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจอย่างถึงที่สุดสุดท้ายนำไปสู่ความล่มสลายของรัฐบาลนะแม้ว่าจะปิดจบด้วยศาลรัฐธรรมนูญแต่ก็ต้องยอมรับว่าก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนไม่ได้เชื่อใจรัฐบาลคุณแพทองธารอีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะในเรื่องไทยกัมพูชาเพราะรู้สึกว่ามันมีนอกมีในกันพูดภาษาชาวบ้านถูกไหมมันมีนอกมีในกันแล้วพอเป็นรัฐบาลคุณอนุทินเราก็มีความหวังว่าเรื่องไทยกัมพูชามันควรจะต้องคลี่คลายเพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเปลี่ยนคนดีลแล้วก็ควรที่จะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างสงบเรียบร้อยไม่มีปัญหาเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายก็กลับสู่ความเป็นปกติสรุปมันกลายเป็นกำลังจะซ้ำรอยเดิมคือมีรัฐมนตรีอย่างน้อย2คนในรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยมีข้อควรสงสัยซึ่งต้องการคำอธิบายว่าตกลงคุณเกี่ยวข้องแค่ไหนอย่างไรหรือมีข้อมูลหรือไม่คุณธรรมนัสได้รับเชิญไปกรรมาธิการดิฉันกรรมาธิการคุณโรมความมั่นคงไม่ไปถามว่าถ้าสุจริตใจทำไมไม่ไปให้ข้อมูลคุณรู้จักคุ้นเคยกับคุณเบนอันนี้เป็นเรื่องที่มีประจักษ์พยานหลักฐานชัดเจนคุณมีข้อมูลอะไรก็ให้มาสิเราจะได้นำไปขยายผลในการสอบสวนต่อถูกไหมคะและยังเป็นกรณีคุณวรพักษ์อีกซึ่งไม่มีใครพูดถึงนะแต่พอมันเกิดกรณีแบบนี้คุณอนุทินปล่อยเกียร์ว่างแบบนี้ไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการนี้ประชุมเมื่อไหร่ตกลงจะมีแอคชั่นเมื่อออกมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้เนี่ยพอมันเป็นข้อที่ทำให้คนตั้งข้อสงสัยได้ว่ามันเข้าสู่ลูปเดิมอีกแล้วเหรอตกลงก็จะมีนอกมีในกันอีกแล้วตกลงว่าฮุนเซนคุณทักษิณคุณธรรมนัสมีที่ปรึกษาคนเดียวกันคือเบนสมิธแล้วเบนสมิธก็ยังรู้จักกับวรพักษ์ยังรู้จักกับธรรมนัสแล้วตกลงถ้าบริสุทธิ์ใจคุณก็มาให้ข้อมูลสิว่าอะไรจะนำไปสู่การปราบปรามแก๊ง call center แก๊งนี้ได้นี่คือตั้งเป็นคำถามใช่ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เดินหน้าอยู่แล้วเต็มที่เขากำลังสอบสวนอยู่แล้วเต็มที่แล้วทำไมประเทศไทยจึงไม่ใช้ไม้นี้ในการไปเจรจาเนี่ย26นี้เนี่ยทรัมป์จะเจอกับคุณอนุทินนะที่กัวลาลัมเปอร์นะอยากเห็นมากเลยค่ะคุณอนุทินสามารถเคลียร์ตัวเองสร้างชื่อเสียงให้กับรัฐบาลกอบกู้ชื่อเสียงประเทศชาติได้โดยการเอาเรื่องการประสานข้อมูลทำ Joint Task Force แบบที่คุณอนาลโยว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษเกาหลีไทยเพื่อปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งเป็นการทุบหม้อข้าวฮุนเซนของจริงประเด็นนี้น่าสนใจท่านรองศรีมองไงฮะในประเด็นที่คุณชอบพูดว่าโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นในมาเลเซียรัฐบาลเราสามารถที่จะทำผลงานหรือสามารถที่จะตีกัมพูชาในเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ได้คือทั้งหมดอยู่ที่นายกครับถ้านายกตัดสินใจนะครับสั่งการให้ทางฝ่ายความมั่นคงดำเนินการก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าสมมุติเกิดโอเคถ้าในมุมของคุณรังสีว่าท่านนายกคนเดียวเลยถ้าท่านสั่งท่านเอาจริงมันสามารถทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าสมมติเกิดด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำไมดูเหมือนจะทำไม่ทำยึกยักอยู่นั่นน่ะมันทำให้สังคมมันอดสงสัยไม่ได้นั่นคุณอนุทินก็ต้องให้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่กล้าทำมีแค่นั้นนะครับง่ายๆก็คือคุณอนุทินน่ะทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณอนุทินไม่ทำเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลชี้แจงกับสังคมว่าทำไมถึงไม่ร่วมมือกับประเทศที่เหลือเนี่ยที่เขาจะตั้งไอ้ทีมปราบสแกมเมอร์แล้วท่านรังสีคิดว่าคุณอนุทินจะอธิบายจะทำไหมคิดว่าจะทำไหมครับคือถ้าคุณอนุทินไม่มีนอกมีในกับสแกมเมอร์เนี่ยหรือไม่มีผู้มีอิทธิพลที่มันคุมสแกมเมอร์เนี่ยสามารถบีบคุณอนุทินได้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณอนุทินทำเพราะมันมีเหตุผลที่จะไม่ทำเพราะว่าสแกมเมอร์พวกนี้มันทำความเดือดร้อนให้กับประเทศเราหลอกคนเราเป็นแสนล้านถูกครับแล้วก็เอาคนของเราไปค้ามนุษย์ถูกไหมครับคนของเราก็โดนหลอกไปเป็นคอลเซ็นเตอร์เพราะนั้นไม่มีเหตุผลที่คุณอนุทินจะไม่ทำเพราะอันนี้มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็เป็นผลประโยชน์ของประชาชนคุณผู้ชมครับคำถามเดียวกันจะถามคุณอนาลโยถามคุณชอบเหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมุติเกิดไม่รู้นะทำเหมือนทำไม่ทำสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมุติเกิดทำช้าสังคมตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วว่าตกลงยังไงกันแน่ท่านสองท่านคิดว่าจะทำหรือไม่ทำในการปราบปรามแก๊ง call center อย่างจริงจังๆด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะ Terror Digital ใน YouTube Facebook นะฮะถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณท่านก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับพลเอกรังสีนะฮะคุณช่อพนิกานะครับและคุณอนาลโยเป็นแอดมินเพจ Thai Armed Force นะฮะคุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงประเด็นเรื่องของการปราบ
สแกมเมอร์แล้วนะฮะในกัมพูชาเนื่องจากว่ามันเป็นเกมใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าสหรัฐเอาจริงนะครับนะฮะทางด้านเกาหลีใต้ก็เอาจริงนะฮะคุณผู้ชมแล้วประเทศไทยล่ะครับเราเอาจริงหรือยังแน่นอนนะพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วตรงนั้นนะฮะเราก็ลุกคืบมาเรื่อยๆอย่างที่ท่านรังสีพูดไปนะครับว่าจริงๆเรามีแผนการในเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ทราบดีว่าจะต้องดำเนินการยังไง1 2 3 4แต่นี้ต้องแยกกันนะครับการเอาพื้นที่คืนมาที่เป็นพื้นที่ของเรามันคือ1ประเด็นแต่ประเด็นเรื่องของอาชญากรรมพวกแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆเป็นอีก1ประเด็นใหญ่ซึ่งเป็น1 ใน 4หัวข้อนะครับที่ท่านอนุทินเคยบอกเองนะว่ากัมพูชาเหรอคุณต้องทำเรื่อง4ข้อนี้ก่อนเราถึงจะมาคุยเรื่องของสันติภาพอะไรก็แล้วแต่1ในนั้นคือการปราบสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยได้ไหมให้ที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับเราถามว่าคุณคิดรัฐบาลหนูก็คือรัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยรัฐบาลคุณหนูเนี่ยจริงใจในการแก้ปัญหา call center เพียงใดถ้าคุณคิดว่าจริงใจมากที่สุดคุณกดเข้ามาเลยฮะแล้วคุณคิดว่าก็จริงใจนะแต่ปานกลางอ่ะนะเราก็ต้องรักษาน้ำใจอะไรไม่รู้นะปานกลางจริงใจน้อยว่ะ จริงใจนะแต่น้อยนะฮะหรือไม่จริงใจเลยโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะดูนะฮะว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะฮะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้แน่นอนฟังทั้ง3ท่าน3มุมมองบางมุมมองเหมือนกันบางมุมมองอาจจะแตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆมันทำให้เรามีข้อมูลมากยิ่งขึ้นในการที่จะไตร่ตรองแล้วก็ไปวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างผมถามท่านรังสีไปแล้วก่อนหน้านี้บอกว่าท่านคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกสแกมเมอร์อย่างจริงๆจังๆหรือเปล่าซึ่งท่านรังสีบอกว่าอันมันเป็นโอกาสนะแล้วถ้าท่านไม่ปราบท่านไม่สั่งเพราะนายกมีอำนาจสั่งถูกไหมฮะครับถ้าไม่สั่งลงมาไม่ปราบจริงๆจังๆเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามีอะไรซุกอยู่ใต้พรมหรือเปล่าไม่นี่มันเป็นภาคบังคับของนายกบังคับแล้วตอนนี้เอาก็เพราะว่า call center มันเดือดร้อนทั้งประเทศใช่แล้วตอนนี้ทั่วโลกด้วยนะถูกครับใช่ฮะแล้วมันเป็นภัยคุกคามของประเทศเราทางด้านเศรษฐกิจโดยเพราะฉะนั้นมีทางเดียวเท่านั้นท่านต้องปราบคือทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่นเลยแต่ถ้าไม่ปราบนี่สินั่นนะฮะก็นายกก็ต้องตอบสังคมไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่ปราบโอเคมีแค่นี้ครับง่ายๆแต่ผมเชื่อว่าท่านปราบนะแต่จะปราบในรูปแบบไหนเราไม่รู้แต่คุณอนุทินคิดว่าจะปราบไหมคือผมอยากโหวตข้อกอไก่ว่าเพราะว่าจริงใจมากที่สุดในการคือเป็นการโหวตจริงใจมากเสียงสูงนะเมื่อกี้เพราะว่าเป็นการตั้งความหวังก็ไม่รู้ลงแรงหรือเปล่าแต่ว่าตั้งความหวังว่าอยากให้ท่านปราบเพราะว่า call center เนี่ยมันชัดเจนว่าไม่เกิดประโยชน์กับใครยกเว้นคนเลวถ้าเกิดว่าท่านปล่อยให้มันเกิดประโยชน์ต่อคนเลวก็แปลว่าท่านมีนอกมีในมีรู้หรือเปล่าก็นี้ก็ไม่รู้แต่ว่าการที่ท่านจะแสดงให้ประชาชนเห็นว่าท่านพร้อมจะเป็นนายกต่อในสมัยหน้านะอีก4 ปีเต็มผมว่าผลงานหนึ่งที่ท่านจะทำได้ก็คือการปราบสแกมเมอร์อย่างจริงจังและโชว์ผลงานบางอย่างให้ประชาชนได้เห็นตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากอเมริกาเอาอังกฤษเอาเกาหลีใต้เอาไทยต้องเอาเพราะว่าเราก็เสียหายเยอะแล้วเราก็มีข้อสงสัยหลายอย่างที่ประชาชนสงสัยแล้วท่านใช้โอกาสนี้ในการเคลียร์ข้อสงสัยในการทำงานและโชว์ผลงานให้ประชาชนเห็นน่ะมันคือโอกาสที่ดีที่สุดแต่ทางกลับกันถ้าผ่านไปสัปดาห์นึงผ่านไปเดือนนึงไม่เกิดอะไรขึ้นท่านก็จะโดนซะเองก็คือโดนสังคมตั้งคำถามกลับว่าทำไมที่ผ่านมาก็ไม่มีการปราบตอนนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านมีอำนาจครบถ้วนท่านก็ยังไม่ปราบหรือปราบไม่จริงจังท่านมีนอกมีในหรือเปล่าหรือพรรคร่วมรัฐบาลท่านมีนอกมีในหรือเปล่าอันนี้สังคมอาจจะตั้งคำถามได้แล้วมันก็จะผูกพันอยู่กับนโยบายแล้วก็ความหวังของท่านดีกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งจะยุบสภากันปลายเดือนมกรานี่แหละไม่นานนะครับกระแสนี้มันจะถูกแครี่ไปที่เดือนมกราครั้งหน้าดังนั้นเนี่ยเป็นภาคบังคับอย่างจริงจังว่าท่านต้องปราบอย่างที่ท่านรังสีบอกยังไงมันมีทางเดียวละมีทางเดียวเท่านั้นมีทางเดียวก่อนที่จะไปที่คุณช่อนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะฮะเคยพูดไว้ในรายการบอกว่ารัฐบาลของคุณอนุทินอาจจะทำ10 เรื่องนะฮะสมมติ10 เรื่องประสบความสำเร็จ9 เรื่องแต่ล้มเหลวเรื่องของไทยกัมพูชาไปต่อยากนะรัฐบาลเขาไปต่อยากในครั้งหน้าแต่ถ้า10 เรื่องอาจจะไม่สำเร็จ9 เรื่องแต่เรื่องเดียวที่สำเร็จจริงๆคือกำจัดหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็จัดการเรื่องของไทยกัมพูชาสำเร็จเขาบอกไปต่อยาวเลยอันนี้คือคุณตู่จตุพรเคยพูดในรายการแล้วผมจำแม่นเลยนั่นหมายความว่าประเทศชาติประชาชนให้ความหวังกับการปราบปรามแล้วก็จัดการปัญหากัมพูชาอย่างจริงๆจังๆมากนะชาตินิยมมันสูงมากนะเพราะมันคือประเทศไทยอธิปไตยของไทย
คุณชอบคิดยังไงครับในประเด็น คือมันสองทางบวกกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องชาตินิยม ซึ่งแน่นอนตอนนี้กระแสมันเข้มข้นมาก ถูก นะ ครั คะ บ แต่จริง ๆ มันเป็นเรื่องความเดือดร้อนจริง ๆ ของชีวิตคน ใช่ ด้วย ใช่ จริง ๆ ต้องเรียกว่า3มิติ มิติแรกเราเห็นชัดอยู่แล้วเรื่องของชาตินิยม มิติที่2เนี่ยความเดือดร้อนแล้วคนที่ถูกหลอกลวงส่วนใหญ่เป็นคนผู้สูงอายุ คือเงินเก็บมาทั้งชีวิตอ่ะ คุณปู่คุณย่า เก็บมาทั้งชีวิตถึงเวลามาโดนหลอกตอนที่สูงอายุแล้วอ่ะ ถูก ไม่รู้ ครับ จะไปทำมาหากินยังไงแล้วนี่มันเป็น ถูก เรื่อง ครับ ที่แย่และเลวร้ายมากนะคะ ถูกครับ แล้วในประเด็นที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาพรวมของเกียรติภูมิของประเทศ อืม ที่เนี่ยตามที่คุณโรมกับคุณวิโรจน์อภิปรายไปอ่ะคือประเทศไทยกำลังจะมาเอาดีทางด้านเป็นแหล่งฟอกเงินอาชญากรระดับโลกเหรออนี่ระดับโลกจริงๆนะถึงขั้นรัฐบาลสหรัฐกับอังกฤษต้องร่วมมือกันอ่ะในการอายัดทรัพย์ครั้งใหญ่ เกาหลีใต้ก็โดนด้วยจีนก็เหมือนกันเนี่ยแปลว่านี่มันระดับโลกแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นมันทั้ง3ระดับ ชาตินิยม ความเดือดร้อนของประชาชน คนรากหญ้ารากฐานจริง ๆ แล้วก็เรื่องของเกียรติภูมิประเทศนะคะ ถามว่าถึงขั้นว่าต่อให้ทำเรื่องไหนเลวร้ายไม่สำเร็จเลยสักเรื่องกัมพูชาสำเร็จก็ไปต่อยาวไหมดิฉันก็คิดว่าไม่ถึงขนาดนั้น เรื่องเศรษฐกิจก็ยังเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะแต่แน่นอนว่าถ้าเรื่องกัมพูชาไม่สำเร็จเนี่ยดิฉันพูดอย่างนี้ มันจะคล้ายกับนโยบายกัญชานโยบายกัญชาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเริ่มขึ้นมาใหม่มั่นปั้นมือว่าจะทำให้ได้คะแนนนิยม สุดท้ายมันกลับตาลปัด เพราะว่าเกิดกระแสต่อต้านแล้วก็ทำให้พรรคเนี่ยพลาดเป้าไปในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ครับ เขาตั้งเป้าว่าเขาจะได้เป็น100แต่สุดท้ายแล้วก็ได้มาไม่ถึง70ที่นั่งนะ ครั คะ บ เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยคล้ายกัน อุตสาห์จะเอาเรื่อง MOU 4344 มาทำประชามติ อุตสาห์จะพยายามไปโหนกระแสชาตินิยมอะไรต่างๆนานาหวังว่าจะได้คะแนนนิยม แต่สุดท้ายเนี่ยการที่พอมาถึงกรณีแก๊งสแกมเมอร์ call center แล้วคุณอึกอักแล้วคุณแสดงท่าทีลังเล ซึ่งเอาตรงๆนะ มันไม่ต่างกันอะปราบยาบ้ากับปราบสแกมเมอร์อะคุณมีข้ออ้างอะไรเหรอที่จะไม่ปราบยาบ้า นอกจากคุณรับสวยแก๊งค้ายา ถูกปะไม่มีนะคะว่าเราจะมาปกป้องขบวนการค้ายาเสพติดทำไม นอกจากคุณได้รับผลประโยชน์จากขบวนการเหล่านั้น call center scammer ก็เช่นเดียวกัน คุณจะมีเหตุผลอะไรที่จะมาปกป้องขบวนการ call center ซึ่งบ่อนทำลายประเทศชาติ บ่อนทำลายเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน เงินในกระเป๋าประชาชน ยกเว้นคุณมีส่วนได้ส่วนเสีย ถูกไหมมันไม่มีเหตุผลอื่นที่คุณจะไปเกรงใจอะไรแก๊ง call center อะไม่ใช่มหาอำนาจนะ ถูกป่ะ ต่อให้คุณบอกว่ามีรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านอยู่เบื้องหลังเลยก็ต้องแคร์ไหมใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ต้องแคร์ใช่ไหมถูกไหมคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันว่าเราต้องไม่รักษาความสัมพันธ์อันดีนะ คือยังไงก็ต้องมีการรักษาความสัมพันธ์ในระดับพอเหมาะพอควร แต่ถ้าเขาทำผิดเนี่ยเราจะเพิกเฉยต่อความผิดของเขา ซึ่งกระทบต่อประชาชนในประเทศเรา ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วคุณช่อคิดว่าถามคำถามเดียวกันที่ถามท่านรังสีกับคุณอนันตโยนะครับ คิดว่ารัฐบาลชุดนี้คุณอนุทินจะจัดการเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ไหม อดีตเนี่ยจะบอกอนาคต อดีตอันไม่ยาวเนี่ย อันนี้จะบอก คือคำถามโพลคุณเนี่ยคุณทินมีปัญหามาก อันนี้เป็นคำถามเป็นโหวตเป็นโหวต คำถาม ไม่ โพล ถึงขนาด คุณ โพลเป็นโหวตเป็นโหวต คำถามโหวตคุณยังมีปัญหามาก ทำไม คือคุณ ฮะ ถามว่าให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจว่ารัฐบาลหนูจริงใจในการแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์เพียงใด คือคนเขาจะรู้ว่าจริงใจแค่ไหนต้องรู้ว่าทำอะไรก่อน โอเค ถ้าคุณยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อ่าฮะ แต่มันก็ได้เหมือนกันนะก็คือแปลว่าไม่จริงใจป่ะ อ๋อใช่ไงผมมีตัวเลือกให้นี่ไงไม่ แต่ว่า จริงใจเลย ไม่คุณมีจริงใจ คุณชอบ มากจริงใจน้อย ไหวไหม จริงใจ คุณชอบ ปานกลางแต่ว่าถ้ามันไม่มีการกระทำอะไรเลย มันจะตัดสินความจริงใจได้ยังไงอ่ะมันก็ตอบได้ช้อยเดียวป่ะ ก็ถ้าเขาไม่รู้เลยไงพี่ชอบ อ่า เขาไม่รู้เกี่ยวกับนโยบายเลยก็ไม่จริงใจ ก็ไม่จริงใจ ถ้าเขาไม่รู้อะไรเลย เขาไม่รู้อะไรเลยว่าเขาจะ ดิฉันซึ่งนั่งอยู่ในคณะกรรมาธิการความมั่นคง และ อ่า ติดตามเรื่อง scammer call center มาเป็นปี อ่าฮะ ผ่านรัฐบาลผ่านรัฐบาลเศรษฐา อ่าฮะ มารัฐบาลแพทองทาน มารัฐบาลอนุทินเนี่ยก็ไม่มีใครทำอะไรทั้งสิ้น พูดจนปากจะฉีกไปถึงหูฉีกไปถึงพนมเปญแล้วนะก็ไม่มีใครทำอะไร ไม่ว่าจะเปลี่ยนนายกกี่คนดิฉันก็อยากจะทราบเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรกันนักกันหนากับเรื่องนี้ทำไมฝั่งพม่าเนี่ยปราบได้ทำไมฝั่งกัมพูชาปราบไม่ได้ ท่านรังสี หรือว่าเป็นเพราะว่าใช้ที่ปรึกษาคนเดียวกัน หรือยังไง โอเคไหนๆพูดถึงประเด็นนี้แล้ว เรามีภาพใช่ไหมฮะ อันนี้คือเป็นภาพที่เขาเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วนะครับ ว่ามันมีภาพที่เป็นเฉินจื่อที่ยื เฉิ น นจื่อ ข้าง ประธาน Prince Holding ที่ถูกอายัดทรัพย์ไป 490,000 ล้านด้วยอเมริกา ๆนี่ฮะ คือคนนี้นะฮะ ซ้ายมือยืนข้างๆใครครับ นี่ไม่ใช่ภาพ AI นะ ไม่ AI ค่ะ ไม่ ภาพจริง นี่คือ ภาพจริง ของแท้นะครับ ยืนข้างๆฮุนเซนฮะของกัมพูชาเนี่ยฮะมีหลายอิริยาบถหลายครั้งหลายคราวที่เขายืนข้างๆกัน แล้วอย่าลืมนะคะว่านี่นายกรัฐมนตรีนะคะ ไม่ใช่นายกเขาเป็นอะไรบ้างนะ ประธานวุฒิประธานองคมนตรี อดีตนายก ประธานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือใหญ่เป็นซูเปอร์นายก อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าใครก็เดินเข้าไปถ่ายรูปคู่ได้นะคะนี่รูปแค่คู่2คนด้วยนะครับ ไม่ใช่รูปหมู่นะคะ ใช่ครับ แปลว่าระดับความสัมพันธ์เนี่ยใกล้ชิด แล้วก็ย้ำอีกครั้งในขณะที่เฉิงจื้อคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ถึงกับสนิทสนมแต่ว่าก็ต้องมีเส้นมีสายพอควรที่จะไปถ่ายรูปคู่กับคุณเซนได้ที่ปรึกษาของคุณเซนชื่อเบนสมิธประธานทอดกฐินคู่กับธรรมนัสชื่อเบนสมิธนะคะคนที่เป็นเรียกกันเป็นพี่เป็นน้องกับคุณธรรมนัสคือคุณกันจอมพลังนะคะไล่ให้ฟังเฉยๆก็ไล่ให้คุณผู้ชมได้เห็น คราวนี้มันมีแผนผังของสแกมเมอร์อันนี้เอามาจากเพจเอามาจาก DOJ ของสหรัฐอเมริกา Department of Justice ก็คือกระทรวงยุติธรรมแหละว่างั้นเถอะก็เขาทำผังล้มสแกมเมอร์มาให้ซึ่งผมว่ามันก็โยงชัดเจนนะว่าเครือข่ายผลประโยชน์หรือว่ากลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งนอกจากเขาตามยึดทรัพย์เนี่ยแล้วเขาก็ตามเล่นงานทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรบ้างคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาเขาเล่นงานพวก financial crime เนี่ยคือพวกอาชญากรรมการเงินเนี่ยเขาจะถือว่าใครที่ใช้เงินดอลลาร์เนี่ยคือใช้ระบบธุรกรรมทางการเงินของเขาดังนั้นเขามีอำนาจไปกวาดทั้งหมดซึ่งพวกเนี้ยเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยงโดยการไปใช้คริปโตแทนแต่อเมริกาเขาจะถือว่าคุณแตะดอลลาร์ปุ๊บเขาเกี่ยวทันทีนั้นเขาก็กวาดอายัดคริปโตเลยซึ่งถือว่าอายัดเกือบ500,000 ล้านบาทเนี่ยมันเยอะมากนะมันครึ่ง GDP เกือบครึ่งหนึ่ง GDP ของประเทศเลยนะใช่มันก็แสดงให้เห็นว่าผลประโยชน์ของวงการนี้มันมากมายขนาดไหนเขาไม่ได้หลอกแต่คนไทยเดียวหลอกคนทั้งโลกอ่ะจนอเมริกาเข้ามาเล่นงานอย่างเงี้ยอันนี้มันชัดเจนแบบไม่รู้จะชัดอย่างไรว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นข้างๆประเทศไทยเราเองแล้วเราก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาคุณผู้ชมจะจัดการหรือไม่จัดการอย่างที่ท่านรังสีบอกนะครับอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียวเลยนะฮะว่าถ้าจัดการอย่างจริงใจจริงจังสามารถจัดการได้แน่นอนนะครับแต่จะจัดการหรือไม่จัดการในรูปแบบไหนยังไงคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่คุณรังสีคุณนายโยคุณชอบบอกเลยนะเป็นรู้สึกจะเป็นหนทางเดียวเท่านั้นเป็นทางเดียวเท่านั้นที่ต้องทำก็คือต้องจัดการจริงๆเราก็รอดูนะฮะคุณผู้ชมครับในประเด็นนี้เพราะท่านนายกก็บอกแล้วบอกว่าก็มีผู้ที่รับผิดชอบแล้วก็ทุกอย่างที่ให้รอดูท่านบอกให้รอดูนะเพราะฉะนั้นเรารอดูนะรอดูอะไรบ้างดิฉันไล่ให้วันพรุ่งนี้คุณอนุทินบอกว่าบ่าย3:30จะโทรศัพท์ไปคุยกับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็อยากทราบว่าคุยเรื่องอะไรกันจริงจังแค่ไหนจะมีการตั้ง Joint Task Force ไหมแลกเปลี่ยนข้อมูลขอข้อมูลเพิ่มเติมไหมในฐานะที่เราเองเนี่ยกลายเป็นกำลังเป็นส่วนต่อขยายของอาชญากรรมสแกมเมอร์และฟอกเงินของกัมพูชานะคะดูครั้งที่2อันที่2ต่อเนื่องจากแมตช์พรุ่งนี้บ่าย3:30นะคะทุกท่านคือ26 ตุลาคมที่คุณอนุทินจะต้องไปเจอกับโดนัลด์ทรัมป์และคุณมาเน็ตที่การประชุมอาเซียนซัมมิตที่กัวลาลัมเปอร์ซึ่งทางมาเลเซียเนี่ยเขาประกาศแล้วว่าเขาจะเตรียมลงนามข้อตกลงที่ชื่อว่ากัวลาลัมเปอร์แอคคอร์ดคือข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์นะคะอันนี้เนี่ยต้องดูเลยว่าเราจะเอาเรื่องของข้อมูล Scammer Call Center ซึ่งกรรมาธิการของเรามีข้อมูลและตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยก็มีข้อมูลที่เราพร้อมจะซัพพอร์ตนะคะเพราะว่าเราติดตามเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วนะคะคุณโรมเนี่ยพร้อมที่จะซัพพอร์ตคุณอนุทินจะเอาเรื่องนี้ไปต่อรองกับสหรัฐอเมริกาแล้วใช้พลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วยกันกดดันเอาโลกล้อมกัมพูชาหรือไม่เพื่อที่จะได้นำไปสู่สันติภาพแต่เป็นสันติภาพที่คือตอนนี้เราพูดกับกัมพูชามันก็ไม่มีความคืบหน้าไปทางไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็คงต้องใช้วิธีเอาโลกล้อมกัมพูชาให้โลกอยู่ฝั่งเราแล้วก็ให้โลกช่วยเราเนี่ยบีบให้กัมพูชาเนี่ยลดละเลิกพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นมานี้สักทีนะคะแล้วจะได้กลับมาสู่สันติภาพแล้วก็จะได้ทำมาหากินเป็นปกติสุขกันต่อไปแต่ผมเห็นด้วยกับท่านรังสีว่ามันมีพวกไทยเทาอยู่ด้วยไงฮะมันก็ต้องจัดการให้หมดข้อพิสูจน์นัดที่3นอกจากวันพรุ่งนี้บ่าย3:30โทรหาประธานาธิบดีเกาหลีใต้26 ตุลาเจอโดนัลด์ทรัมป์จะต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยแล้วไปต่อรองหรือเปล่าว่าเราพร้อมให้ข้อมูลให้อเมริกาช่วยกันกดดันกัมพูชา 3. ท่านธรรมนัสกรุณามาที่กรรมาธิการดิฉันด้วยค่ะถ้าท่านธรรมนัสดูอยู่นะคะถ้าท่านธรรมนัสมีข้อมูลเกี่ยวกับเบนสมิธนะคะกรุณามาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเราเชื่อว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอนท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้แต่ท่านรู้จักเบนสมิธซึ่งเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นให้ท่านมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการด้วยตัวเองเชิญนะคะครับผมคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียบอกว่าทรัมป์นะฮะก็จะเข้าร่วมพิธีลงนามข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชาในประชุมสุดยอดอาเซียนปลายเดือนนี้นะครับซึ่งท่านบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเข้าร่วมพิธีลงนามใช่ไหมฮะก็คือที่การประชุมสุดยอดอาเซียนคืออาเซียนซัมมิตเนี่ยในกรุงกัวลาลัมเปอร์ระหว่างวันที่ 26-28 ตุลาคมนี้แล้วก็เสริมว่ามาเลเซียและสหรัฐจะเป็นผู้ประสานงานเพื่อผลักดันให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงที่ครอบคลุมมากขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งจะรวมถึงการรื้อถอนทุ่นระเบิดและถอนกำลังทหารออกจากแนวชายแดนไทยของทั้งสองประเทศท่านรังสีด้วยความเคารพ
ไอ้ประเด็นนี้จริง ๆเขาคุยกันมาตั้งนานแล้วหนูว่า ก็ไม่ มันจำเป็นจะต้องมีทรัมป์มา ถึงแม้มีทรัมป์มาสุดท้ายเซ็นสัญญาท่านรังสีคิดว่ากัมพูชายังจะละเมิดต่อไปหรือเปล่าครับ คือประเด็นแบบนี้ที่เราปะทะกัมพูชาเนี่ย อืม มันเป็นเรื่องปัญหาชายแดน อือฮึ พอมันมีปัญหาชายแดนปุ๊บมันเลยมีการวางทุ่นระเบิด อือฮึ มีการยิง ถูกครับ คราวนี้ถ้าทำมาเซ็นแล้วเนี่ยแล้วผมถามว่าแล้วปัญหาชายแดนทำไง ที่ยังคาราคาซังกันอยู่ ประเด็นอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะทำเป็นสักขีพยานเซ็นแล้ว คือหยุดยิงนะหยุดยิงจริงๆจังๆนะอย่าทะเลาะกันอะไรเงี้ย แล้วเรื่องชายแดนว่าไง บ้านหนองจานเอายังไง ปราสาทคณาเอายังไง ปราสาทตาควายเอายังไง ยังไม่มีพูดถึงประเด็นนี้เนาะเราต้องไปบอกเขาใช่ไหม ไม่ฮะคือแบบนี้ เราต้องให้ข้อมูลประธานาธิบดี คือแบบนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับกระทรวงต่างประเทศเราแล้ว อืม ว่าเราจะประสานกับมาเลเซียเขาอย่างไง แล้วเพราะมาเลเซียเป็นคนจัดถูกไหมเป็นประธานอาเซียน อันนี้ประเด็นมันคือว่า หลังจากเซ็นแล้วเอาทำมาเซ็นเนี่ยเพื่อเป็นสัญญาณเซ็นในการสันติภาพหยุดยิง แล้วก็ร่วมมือกันใช่ไหมที่จะกู้วัตถุระเบิด ครับ แต่ปัญหาชายแดนมันยังอยู่ไอ MOU 4344ก็ยังอยู่ แล้วก็ใช้มาตราคนละมาตราส่วนแผนที่1 ต่อ 2 แสน ก็เลยมีปัญหา มันไม่จบไงฮะมันจบแค่หยุดยิงก็แบบคราวที่แล้วที่ประชุมตอนอาเซียนน่ะ แล้วมันก็คาราคาซังอยู่แล้วมันจะเอาไงต่อ แสดงว่าท่านมองว่าต่อให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นสักขีพยานในการเซ็นสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชา หลังจากเซ็นเสร็จไปแล้วเป็นพิธีอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ยังน่าจะมีปัญหาต่อเนื่อง มันมีอยู่แล้วครับเพราะมันไม่จบไงก็ทำมาเนี่ยมาตัดตอนเฉยๆว่าให้หยุดยิง แต่ผมถามว่าปัญหาชายแดนที่มันยังมีปัญหาเรื่องหมุดแดนรวมถึงไอ้ทางทะเล แล้วจะเอาไงต่อ ทวิภาคีก็ไปคุยกัน มันสุดท้ายมันก็ต้องคุยกัน2 ประเทศอ่ะ อืม เพราะว่าอันนี้ อันนี้มันน่า คื คิดเหมือนกันนะ คือแค่หยุดยิง น่าคิด ถูกไหมครับ น่าคิด แล้วถ้ากัมพูชายังเสริมกำลังมาตลอด ว่ะมันก็ แล้ว ไม่จ ถ้า บ สมมติเราเข้าไปผลักดันกัมพูชาออกไปที่บ้านหนองจานหนองยาแก้ว แล้วเกิดคุณเซนใช้กำลังกับเรา แล้วเซนไปมันก็ต้องละเมิดเหมือนเดิม ผมมองว่าปัญหาใหญ่มันยังไม่ได้คุย มันยังไม่ได้จัดการ มันควรจะคุยไหมครับ ไม่ไงมันต้องคุยเพราะประเทศมันติดกันฮะ มันถึงคุยทวิภาคีใช่ไหมไม่ใช่คุยบอกทรัมป์บอก ก็ ให้ทรัม คื ป์ อ เข้าไปบอก ระหว่างเรากับกัมพูชาแหละเพราะมันเป็นคุณเข้าใจไหมมันได้เสียที่เรากับกัมพูชาทำไม่ได้ไม่เสียอะไรนะทำมีแต่ได้หน้ารอบนี้ถูกไหมฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนเนี่ยมันไม่จบไงฮะประเด็นมันอยู่แค่ตรงนั้นน่ะแล้วมั่นใจว่าเซ็นแล้วคุณเซนจะไม่มาโจมตีเราอีก จะไม่วางระเบิดเลย น่าคิดนะมันแค่หยุดยิงใช่ไหมแค่หยุดยิงเนี่ยถ้าตามข่าว ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่สัญญาหยุดยิง มันมีอย่างอื่น เอาใหม่ค่ะ สัญญาหยุดยิงเนี่ยมันเซ็นไปแล้ว ใช่แต่ว่าเขาบอกมีข้อตกลงหยุดยิงที่ครอบคลุมมากขึ้น มันคือ แล้วก็ peace accord มันคือข้อตกลงสันติภาพ หยุดยิงเนี่ยมันเป็นสัญญาเฉพาะหน้าที่ทำเสร็จไปแล้วที่กัวลาลัมเปอร์รอบที่แล้วที่คุณภูมิธรรมเป็นคนไปเซ็น แต่เขา คืออย่างนี้ ละเมิดมาตลอด อย่างนี้คุณทินสิ่งที่ประชาชนไทยทำไมคนจำนวนมากถึงสนับสนุนเรื่องการเปิดคลิปเสียงผี เพราะว่าเรารู้สึกว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลย แล้วอย่างน้อยประชาชนไทยรู้สึกว่ามันต้องมีการตอบโต้อะไรบางอย่าง คือต้องทำอะไรบางอย่างอ่ะมันจะได้เลิกแล้วกันสักทีทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะทีนี้ถ้าพอมีคนทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะมันดูเหมือนกับมีอะไรที่ทำแล้วเขารู้สึกรู้สาอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าตื่นเต้นดีใจกันทั้งประเทศซึ่งดิฉันเข้าใจนะคะแต่คำถามที่เราจะต้องถามถ้าเราเป็นคนที่รักชาติจริงๆก็คือตกลงวิธีใดกันแน่ที่จะได้ผลและทำให้มันจบได้จริงๆทุกคนต้องการจบเรื่องนี้ถูกไหมคะทีนี้จะจบเรื่องนี้ได้จริงเนี่ยก็คือต้องตกลงกันให้ได้ที่ผ่านมาเนี่ยตกลงกันทีสมัยรัฐบาลคุณแพทองทานคนก็ไม่ไว้ใจรัฐบาลเพราะรู้สึกว่ามีนอกมีในเปลี่ยนรัฐบาลเราก็หวังว่ามันจะดีขึ้นเพราะคุณอนุทินไม่มีแผลเรื่องมีนอกมีในกับกัมพูชาก็ปรากฏเกียร์ว่างต่อมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสเนี้ยที่จะไปเจอกันที่อาเซียนซัมมิตวันที่26ตุลาคมนี้เนี่ยเป็นโอกาสทองแล้วเหลือเวลา10วันสิ่งที่จะต้องเกิดก็คือ4ข้อที่คุณตั้งไว้คุณต้องลงรายละเอียดว่าคุณจะทำอะไรเมื่อไหร่ภายใต้เงื่อนไขใดนะคะว่าถ้ากัมพูชาต้องการให้เปิดด่านใช่ไหมแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องเปิดด่านเราถือไพ่เหนือกว่าเพราะกัมพูชาเป็นสิ่งที่กัมพูชาต้องการเวลาเรามีสิ่งที่เขาต้องการแปลว่าอันนี้เรามีไพ่เหนือเราจะทิ้งไพ่ก็ต่อเมื่อเราพอใจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดไปสิคะเก็บกู้ทุนระเบิดได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าถอนกำลังออกไปกี่จุด
อาวุธหนักเนี่ยถอนไปกี่จุดถอนกำลังออกไปเท่าไหร่เก็บกู้ทุนระเบิดได้กี่เปอร์เซ็นต์เราจะเปิดด่านเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะอย่าทำทีเดียวถูกไหมคะดูความจริงใจสเต็ปแรกถ้าคุณถอนกำลังออกไปได้เท่านี้คุณเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกับเราได้เท่านี้เอาไปก่อน 5% แล้วต่อมาสเต็ปที่2คุณเก็บกู้ทุนระเบิดต่อได้เท่านี้ปราบปรามสแกมเมอร์ได้เท่านี้ให้ความร่วมมือกับเราให้ข้อมูลกับเราได้เท่านี้เปิดต่ออีกนิดนึงอย่างเงี้ยให้มันเห็นรถแมพที่ชัดเจนว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่เราต้องการคุณก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่สิ่งเหล่านี้สิ่งที่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการใช่แต่สิ่งเหล่านี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นในการที่จะไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ให้โดนัลด์ทรัมป์เซ็นเกิดได้ค่ะในช่วงจังหวะเดียวกันทั้งหมดเลยตกลงกันในตรงนั้นเลยเหรอเพราะว่าในวันพรุ่งนี้คุณศรีศักดิ์จะบินไปที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็เพื่อที่จะคุยกรอบการเจรจาไป lay out groundwork ก่อนถูกต้องมีการเตรียมเวลาเตรียมการ10 วันครั้งที่แล้วมีเวลาเตรียมการแค่ 2-3 วันเท่านั้นเองตอนหยุดยิงก็ยังได้กลไกที่ชื่อว่า IOT Interim Observer Team แล้วก็มีการจัดตั้งกลไกที่ละเอียดพอสมควรนั่นขนาดมีเวลาแค่ระดับที่ฉันเข้าใจว่า48 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะไม่เกิน3 วันก็ถือว่าได้กลไกที่เป็นรูปธรรมพอสมควรในการติดตามให้กระบวนการเป็นจริงแปลว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่มีความหวังคือถ้ามีฝีมือก็ทำได้10 วันเนี่ยมีเวลาแต่ถ้ามีเวลาแล้วไม่มีฝีมือก็ทำไม่ได้แต่ถ้ามีเวลาด้วยมีฝีมือด้วยอันนี้ก็ทำได้คุณอนาโยคิดไงฮะเกี่ยวกับเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์กับการเซ็นสันติภาพคือทรัมป์ก็อยากหาแสงอ่ะใช่เพราะเขาประกาศตัวเป็น peacemaker in chief นะเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพนั้นเขาไปเขาพยายามจะเคลมทุกอย่างก็ไปบางประเทศเขายังงงเลยว่าเอาฉันลบกันด้วยกันเหรอทำไมทำต้องมาให้เซ็นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าถ้าเขาบีบมาอย่างเงี้ยเราอ่ะตอนแรกเราตั้งประเด็น4 ข้อถูกแล้วนะไม่ควรจะยอมง่ายๆเพียงแต่ว่าเราควรจะใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะฮะคืออย่างที่คุณชอบบอกไปแหละจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ4 ข้อเนี่ยที่เราตั้งเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่กัมพูชาต้องทำแต่ที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้ามากนักการที่เราไปเจรจาก่อนนะฮะของแบบนี้มันต้องเจรจากันก่อนพรุ่งนี้คุณศรีศักดิ์สามารถไปบอกได้ว่า4 ข้อนี้เป็นเงื่อนไขของเรานะคุณไม่ทำเราไม่เซ็นแต่การจะทำเนี่ยมันทำยังไงคุณต้องมี1 2 3 4มีรถแมพที่สำคัญก็คือว่าต้องให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าอยากมาเซ็นจริงเนี่ยคุณต้องช่วยบีบกัมพูชาให้ทำด้วยคือการทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้1สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นพรรคพวกเรา2มันจะทำให้แรงกดดันของสหรัฐอเมริกาที่กัมพูชาพยายามจะอวยมิดโคนเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนจากกัมพูชามาอยู่ข้างเราซึ่งทำให้กัมพูชาเนี่ยจะเสียแรงซัพพอร์ตมากขึ้น3คือว่าถ้ากัมพูชาไม่ยอมทำตามอเมริกาก็จะช่วยกดดันด้วยเพราะว่าทรัมป์นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือหน้าตาของทรัมป์ถ้าสุดท้ายกัมพูชาไม่ทำทำก็เสียหน้าก็หน้าแตกดังนั้นทำยังไงให้ทำไม่หน้าแตกก็คือกดดันให้กัมพูชาทำดังนั้นกระบวนการทุกอย่างเนี่ยเราสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ที่สำคัญคือจำเป็นต้องใช้เป็นประโยชน์ด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลหรือว่าจะพูดไงดีเหมือนรู้สึกตัวเองเสียเปรียบตอนที่มีตัวกลางมาให้เราหยุดยิงตอนนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนั้นมันต้องหยุดยิงใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเป็นเฟรมเวิร์กที่จะชัดเจนขึ้นแล้วก็ในระยะยาวมากขึ้นถ้าคุณอนุทินแล้วก็ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์เนี่ยพยายามจะทำให้ประเทศไทยไม่เสียประโยชน์ก็คือว่าต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยถ้าทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกได้ว่าที่เราไปเซ็นเนี่ยไม่ใช่เรายอมนะไม่ใช่เราเลิกแล้วนะไม่เอาบ้านหนองจานไม่เอาบ้านหนองย่าแก้วคืนไม่ใช่ต้องยอมคืนปราสาทตาควายไม่ต้องยอมสละปราสาทคณาอะไรมาเนี้ยพยายามให้มันมีขบวนการให้คนไทยรู้สึกว่าอ๋อเราไม่ได้เสียเปรียบเราจะได้เปรียบด้วยซ้ำสิ่งนี้แหละมันจะทำให้รัฐบาลคุณอนุทินได้เปรียบแล้วก็ไม่ใช่ได้เปรียบในแง่ของการต่างประเทศเดียวนะได้เปรียบในแง่ของเขาเรียกว่าไงความเห็นของสาธารณชนแรงสนับสนุนของสาธารณชนดังนั้นเนี่ยเซ็นแล้วจะไม่โดนด่าเหมือนคุณภูมิธรรมตอนนี้มันมีเวลา10 กว่าวันยิ่งกว่าทันใช่ยิ่งกว่าทันสิ่งที่ท่านพลเอกรังสีกังวลก็คือว่าถ้ามันไม่ได้คุยในสิ่งที่คุณช่อกับคุณอนุโยกันอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเรามีเวลาประมาณ10 กว่าวันในการเตรียมเฟรมเวิร์กหรือเตรียมเลเยอร์กราวด์เวิร์กอย่างชัดเจนเนี่ยท่านพลเอกรังสีก็บอกว่ามันก็จะไม่แก้ปัญหาแต่ถ้ามีเวลาในการทำ10 วันทำได้ไหมฮะที่จะเขียนทุกอย่างออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็ยื่นข้อเสนอกลับไปบอกว่าเนี่ยเราจะเซ็นสันติภาพนะแต่คุณต้องไปทำ1 2 3 4บ้านหนองจานจะยังไงบ้านหนองยาแก้วจะยังไงประสานนู่นประสานนี่จะยังไงเคลียร์กันเป็นชัดเลย10 วันเตรียมการตรงนี้โอเคไหมฮะถ้าจะเป็นอย่างนี้คือแบบนี้ดีกว่าอนาคตพิสูจน์ผมไม่คัดค้านจะไปเซ็นก็ไปเซ็นแต่ผมถามว่าถ้าเกิดคุณเซ็นมันไม่หยุดทำรับผิดชอบได้ไหมโอเคถึงแม้จะมีการเซ็นอะไรเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ดีๆคนอย่างคุณเซ็นอาจจะกินยาตัวไหนผิดไม่รู้เราเห็นอยู่แล้ว GBC ประชุมมาไม่เกิน3 วันมันยิงเอาละ
มันวางระเบิดแล้วละ ครับ แล้วปัญหามันไม่จบไงที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ย อืม บ้านหนองจานหนองย่าแก้ว โอเค ไอ้บ่อนท่าเส้นบ่อนสายตะกูปราสาทคันนาปราสาทตาควาย อ่า มันเสริมกำลังมาตลอดเอารถถังมาชิดชายแดนเรา เพราะฉะนั้นท่านไม่เชื่อว่าการเซ็นสันติภาพที่จะเกิดขึ้นสมมติเซ็นปุ๊บเนี่ยไม่เชื่อว่าจะถอนพวกนี้ออก ไม่ถ้าเป็นคนอื่นผมเชื่อแต่ไอ้ฮุนเซนผมไม่เชื่อมันหรอก โอเค เพราะว่าผมเห็นมันมาตั้งแต่ผมยังไม่เกษียณ โอเค คุณรู้ป่ะฮุนเซนเนี่ยผมเห็นมันมาตั้งแต่ใส่รองเท้าแตะ เออเออ เมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกมันมามันวิ่งจูดมาเลย เออ แล้วเราสั่งมันทุกอย่างแต่วันนี้คุณไปสั่งอะไรมันได้ คุณทักษิณเนี่ยสนิทขนาดไหน อืม มันเล่นซะป่นปี้อ่ะ อืม เอาคุณอุ้งอิงเนี่ยผมสงสารเขานะ อืมครับ มันเขาถูกแบล็กเมลขนาดเนี้ยแล้วคุณคิดว่าไอ้คนแบบเนี้ยมันเชื่อใจอะไรมันได้ น่าสนใจคุณชอบคิดยังไงครับประเด็นนี้คือมันอยู่ที่คนแล้วแหละไม่คือเฟรมเวิร์กทุกอย่างมันมีได้แต่อยู่ที่คน คืออย่างนี้ค่ะ เชื่อไม่ได้หรอกค่ะ แต่มันไม่มีทางอื่น โอเค เพราะสุดท้ายต้องคุย เข้าใจ และการที่เชื่อไม่ได้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องเอาโลกมาล้อมกัมพูชา เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยถ้าโดนกดดันจากทุกทางก็โอกาสจะเบี้ยวยากขึ้น ไม่ได้บอกว่าจะไม่เบี้ยวนะคะ เพราะจริงๆแล้วก็ทำอะไรมาได้เยอะแล้วนะก็เบี้ยวมาเยอะแล้ว เบี้ยว แต่ยิ่งมีโลกมาล้อมกัมพูชา วันนี้มันเห็นชัดแล้วว่าเฉพาะไทยอย่างเดียวมันไม่พอ ครับ ก็เอาโลกมาล้อม ซึ่งโอกาสเปิดให้เราเพราะว่ามันมีเรื่องสแกมเมอร์อยู่ก็กลับมาที่เรื่องสแกมเมอร์ว่าเนี่ยเราขอความร่วมมือกับนานาชาติเนี่ยแล้วช่วยให้เขาเนี่ยช่วยมาบีบกัมพูชาให้เดินไปตามนี้ได้ไหมนะคะแล้วที่ฉันเห็นในคอมเมนต์เมื่อกี้คุณรังสีก็พูดว่าเฮ้ยเราเรื่องเขตแดนอันนี้ยกไว้เลยนะคะ ไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะ อืม เรื่องข้อตกลงสันติภาพไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเขตแดนเลย เขตแดนคือเรื่องที่ต้องเจรจา2ประเทศ มันไม่มีธรรมเนียมปฏิบัตินะคะว่าจะเอาประเทศที่3มาเจรจาเขตแดนไม่มียกเว้นในกรณีระดับสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยสถานการณ์ปกติเนี่ยเรื่องเขตแดนระหว่าง2ประเทศเป็นเรื่อง2ประเทศเจรจาอยู่แล้ว และไม่เกี่ยวข้องอะไรกับไม่ว่าจะเป็นสัญญาหยุดยิงครั้งที่แล้ว หรือสัญญาสันติภาพครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ให้ยกไปเป็นเรื่องของอนาคตยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เกี่ยวกันนะคะแล้วปิดด่าน 3% 5% เป็นยังไงเป็นไปได้เหรอเปิดก็คือเปิดปิดก็โอ้อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะท่านที่พูดแบบนี้แปลว่าท่านอาจต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม การเปิดและปิดด่านเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดซับซ้อนมาก มีเวลาปิดเวลา หนึ่ง เปิด ด่านมีหลายด่านและหลายประเภทไอ้หลายด่านเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ามีหลายด่าน แต่ด่านมีหลายประเภท ด่านผ่านแดนถาวรด่านผ่านแดนชั่วคราว ผ่านเฉพาะคนผ่านเฉพาะสินค้า ผ่านทั้งสินค้าและคน ครับ มันมีเยอะหลายประเภทมากนะคะ แล้วก็มีเวลาเปิดปิด ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าเปิดปิดด่านเนี่ยมันซับซ้อนมากและสามารถออกแบบได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นเราสามารถออกแบบได้ตามใจว่าเราจะเริ่มจากการเปิดด่านที่แบบเปิดแบบน้อยที่สุดก่อน อืม เอาเฉพาะสินค้าจำเป็นผ่านหรืออะไรเงี้ยมันดีไซน์ได้หมด เอาเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาก่อน พื้นที่ ครับ ที่มีปัญหาน้อยก่อน สามารถออกแบบได้หมด เพื่อใช้เป็นพลังต่อรองกับกัมพูชานะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูวัดกันที่ฝีมือแล้วคุณผู้ชมครับ ในวันที่ 26 27 28 นะฮะตุลาคมที่จะถึงนี้ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย การประชุมนะครับสุดยอดอาเซียนที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยตามรายงานข่าวก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะบินมาร่วมด้วย แล้วก็จะเป็นสักขีพยานในการลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา จะเกิดขึ้นหรือไม่ นั่นคือตามรายงานข่าวจะเกิดขึ้นนะครับ แต่รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่านรังสีนะคุณช่อนะรวมถึงคุณอนาลโยบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูนะดูกึ่นแล้วแหละว่าคนที่ไปเตรียมงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะฮะไปเตรียมงานก่อนล่วงหน้าเนี่ยจะสามารถปูทางให้มันออกมาเป็นคุณเป็นบวกกับประเทศไทยได้หรือไม่ คุณช่อตอนนี้จะต้องออกจากรายการไม่ใช่ออกฮะจะต้องเดินทางก่อน ขออนุญาต เพ ไป ราะ ก่อน มีภารกิจต่อ ใช่ค่ะ พอดีนะผมไม่ได้กินผมกินเวลาคุณมา1 นาทีคุณ แล้ว ไม่โกรธ แล้วดิฉันจะได้ไมค์บาซินไหมคะวันนี้ โอ้พูดอย่างนี้ถ้าคุณพูดซะอย่างนี้ ผมขออนุญาตนะฮะไมค์บาซินไปเลย คือแรงบันดาลใจในการมารายการนี้นะคะ ก็คือไมค์บาซินและยาดม ไหนๆมาใส่ยานี่โอ้ย และ อโนสดนะฮะ พอใจแล้วค่ะสบายใจแล้ว ตามมังกร เชิญทุก ทอง ท่านคุยกันต่อ จริง ๆ แล้วดิฉันไม่ได้สนใจเรื่องสแกมเมอร์อะไรเท่าไหร่ดิฉันมาเอาใบมาซินเฉย ขอบคุณมากครับคุณช่อ ขอบคุณ สวัสดีรับ ค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับคุณช่อเชิญก่อนครับเชิญก่อนครับอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับอย่างนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกรณีที่คุณรัชนกศรีนอกสสกทมของพรรคประชาชนได้ร้องเรียนขอให้อินฟลูเอนเซอร์ช่วยเรื่องของการปราบสแกมเมอร์นะฮะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีหายไปไม่ตอบเรื่องการปราบสแกมเมอร์ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็พูดถึงประเด็นนี้บอกว่านี่ไงไม่หายแล้วเนี่ยงานเยอะมากผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่าคุณรัชนกตัดพ้อว่านายกรัฐมนตรีไม่ตอบเรื่องของการปราบแก๊งสแกมเมอร์จึงต้องร้องขอให้อินฟลูเอนเซอร์ช่วยนะฮะคุณ
อนุทินก็บอกว่าก็รอดูแล้วกัน ส่วนการลงมติพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญจะใช้ร่างพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลัก ใช่หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่ารอให้โหวตก่อน ส่วนกรณีที่มีการวางไทม์ไลน์ว่าวันที่ 29 มีนาคมจะมีการเลือกตั้ง ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็ตามไทม์ไลน์นะขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบคำถามกรณีที่สหรัฐอเมริกาอายัดบิตคอยน์ของแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีความเชื่อมโยงนะครับกับสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชารวมถึงจะร่วมกับนานาชาติในการกดดันให้กัมพูชาแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์หรือไม่หลังหลายประเทศเริ่มยกระดับกดดันแล้วนะครับเกาหลีใต้ท่านรองศรีฮะเขาเอาจริงเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาลุยเต็มที่ผมถามท่านก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะทำแบบเกาหลีใต้ได้หรือเปล่าท่านบอกว่าก็อยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียวครับในการสั่งการครับที่จะทำถูกต้องไหมครับถูกต้องครับถ้าท่านไม่ทำมันก็บ่งบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวท่านนายกด้วยใช่หรือไม่มันก็จะมีผลต่ออนาคตการเลือกตั้งคือมันต้องชั่งน้ำหนักนะฮะว่าถ้าเราส่งไปแล้วเนี่ยข่าวกองเราคนเราอยู่ตรงนั้นจริงหรือไม่หรือว่าเราจะไปแบบเดี่ยวหรือเราจะตั้งเป็นแทสฟอร์สร่วมกับทางเกาหลีใต้มันต้องมาชั่งน้ำหนักเพราะวันนี้คุณอย่าลืมว่าเรามีปัญหากับกัมพูชาเรื่องชายแดนการส่งกำลังเข้าไปนั้นมันเหมือนกับไปเพิ่มไฟผมมองว่าถ้าจัดการทีละอย่างเพราะยังไงในเกาหลีใต้ผมเชื่อว่าเขาไม่ยอมแล้วผมเชื่อว่าเกาหลีใต้เข้าไปช่วยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนเกาหลีใต้หรอกที่มันกักขังอยู่ผมเชื่อว่ามีหลายชาตินะอันนี้มันต้องชั่งน้ำหนักคนเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องการข่าวด้วยนะครับแล้วก็ต้องดูลำดับความเร่งด่วนท่านรองศรีคิดว่าตอนนี้กัมพูชาต้องการอะไรมากที่สุดครับถ้าตอนนี้เป็นฮุนเซนถ้าสมมติอ่านใจฮุนเซนออกนะตอนนี้อ่านใจฮุนมาเน็ตออกฮะเปิดด่านเขาต้องการเปิดด่านจุดตายฮุนเซนวันนี้คือเรื่องเศรษฐกิจคุณจำไว้เลยเผด็จการทุกประเทศนะถ้ามันทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยแรงอัดเนี่ยถ้ากับแรงดันคุณเข้าใจไหมเพราะว่าฮุนเซนมันปกครองคนเนี่ยมันกดมานานกดพอวันนี้เนี่ยพอคนที่โดนกดเนี่ยถ้าชีวิตปกติยังโอเคนะแต่เมื่อไหร่ที่ความหิวโหยมันเข้ามาความยากจนความอัตคัดขัดสนเนี่ยมันจะมีแรงระเบิดก็คุณดูเนปาลดูศรีลังกาครับรัฐบาลเนปาลศรีลังกานี่ก็ไม่ได้ย่อยกับฮุนเซนนะเพราะมันก็เป็นตระกูลเหมือนกันแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนกันบริหารประเทศเหมือนกันแต่สองประเทศนั้นย่อยยับก่อนแต่ผมว่ารายต่อไปคือฮุนเซนเพราะนั้นฮุนเซนมันต้องการเปิดด่านตอนนี้เพราะมันเริ่มรู้ฤทธิ์แล้วว่าการที่มันอหังการกับเราแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคุณเห็นไหมช่วงเราสั่งปิดด่านใหม่ๆนักการเมืองเราบางคนยังพยายามที่จะเปิดด่านคุณเห็นไหมว่ามันเป็นจุดตายแล้วผมเชื่อได้ว่าฮุนเซนเนี่ยมันมีเครือข่ายในประเทศเราเยอะมากคือผลประโยชน์มันร่วมกันอย่างไอ้เฉินซื่อเนี่ยมันถูกยึดที4-5 แสนล้านแล้วคุณคิดว่ารายได้มันทุกปีแล้วคุณอย่าลืมนะประเทศไทยเราเนี่ยการซื้อเสียงก็ไม่ได้น้อยมันก็เล่นเอาเงินต่อเงินเอาเงินมาซื้อเสียงแล้วมาตั้งข้าราชการแล้วก็ทำนโยบายหรืออะไรก็ช่างที่สอดคล้องกับทางเขมรนั่นมันไม่ได้หรอกไอ้ทางหลวงชนบทจังหวัดตราดจะสร้างทางตรงเข้าไปในท่าเส้นไอ้นี่มันเป็นประจักษ์พยานของความเลวร้ายนะของผู้มีอำนาจในเมืองไทยมันทำไม่ได้ไงมันใช้งบรัฐ69 ล้านตัดถนนตรงบ่อนเลยถนนนี้ไม่ได้เลี้ยวไปไหนได้นะจงใจไปที่บ่อน5 เส้นอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยคุณปิดบ่อนเนี่ยมันตายอย่างเดียวแต่คุณต้องตัดเน็ตตัดอะไรด้วยแล้ววันนี้นะผมบอกให้รีบจัดการเรื่องชายแดนเราไอ้ตัวสแกมเมอร์ยังไงเราต้องปราบแต่ความเร่งด่วนวันนี้คืออธิปไตยเราต้องเอากลับมาก่อนแล้วคุณรังสีคิดว่ากัมพูชาจะรับเงื่อนไขนะที่เราจะต้องวาดออกไปนะเราต้องเป็นคนกำหนดนะคุณอานาริโอถูกต้องเราต้องเป็นคนกำหนดเงื่อนไขนะคุณต้องทำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะไม่งั้นไม่ต้องคุยแล้วก็ให้ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นคนกลางบอกเนี่ยคือเงื่อนไขจากฝั่งไทยเราต้องการแบบนี้คุณรังสีคิดว่ากัมพูชาจะรับเงื่อนไขไหมผมตั้งข้อสงสัยแบบนี้ว่าทำไมเรื่องแค่นี้ทำจะต้องมาเป็นไอ้
ตัวกลางเพราะจริง ๆทำอ้างมาตลอดว่าไอ้ที่สั่งซีดไฟฟิตไฟเนี่ยต้องการโนเบลไพรส์วันนี้ก็ไม่ได้แล้ว ก็รอปีหน้าไงครับ ไม่หรอกผมว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ อะไรล่ะครับ เอาว่าผมว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ ผลประโยชน์ มันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้วว่าอยู่ดีทำเนี่ยจะเสนอมาเป็นตัวกลางในอาเซียน ในการประชุมซัมมิตในการแค่เซ็นสันติภาพแล้วผมถามว่าเซ็นแล้วเนี่ยมันจบจริงหรือเปล่า น่าคิด แล้วก็ปัญหาชายแดนเนี่ยในเมื่อมันยังใช้แผนที่คนละมาตราส่วน มันยังแบ่งปันชายแดนมันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย ผมถามว่ามาเซ็นหยุดยิงแล้วยังไงแล้วก็จบกันไปเนี่ยเหรอแล้วไอ้ที่มันตอนเนี้ยอ้าวเรายึด11 จุดได้ มันละเมิดเรา17 จุดแล้วทำไงต่อ ครับ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะเรากับมันเนี่ยมันมีเรื่องกันมานานแล้ว ครับ นะครับ แล้วผมเชื่อว่าผลประโยชน์มันมหาศาลเพราะอะไรคุณต้องเข้าใจนะไอ้บอลเนี่ยรายได้ปีเป็นแสนล้านแล้วมีทุกปีนะ เงินมันเยอะมาก แล้วคุณคิดดูว่าถ้าเกิดคนพวกนี้มันเอาเงินมาซื้อเสียงทุกครั้งที่เลือกตั้งคุณเสร็จอย่างเดียว คือวันนี้เราคนไทยต้องมาตั้งหลักกันใหม่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะไอ้คุณเซนมาถึงอาหารกาเราแบบนี้ ไอ้ก๊กอานไอ้ลียงพัฒน์ที่มันมีเงินในประเทศเนี้ยเยอะแยะทำไมเราไม่อายัดมันอ่ะต้องอายัดเงินมันเครือข่ายคุณเซนทั้งหมดเนี่ยคือวันนี้คุณจะแลกหมัดกับมันหรือคุณจะยอมให้ประเทศย่อยยับแบบนี้ไปเรื่อยๆผมถามแค่นี้ผมถามคนไทยทั้งประเทศ เป็นคำถามที่คุณผู้ชมตอบได้นะฮะลองคิดดูว่าคิดเห็นยังไงประเด็นนี้นะครับ เพราะนั้นเลือกตั้งครั้งหน้าสำคัญสุดผมบอกให้ กำหนดทิศทางประเทศ ไอ้นายกคนที่33เนี่ยจะชี้เป็นชี้ตายประเทศนี้ เพราะว่าตอนนี้มันหนักมากทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตความมั่นคง ถูกครับ นะครับผมฝากไว้แค่นี้ คุณอาลือคิดเห็นยังไงครับ ในประเด็นของคุณเซนว่าเขาจะทำตามไหมต่อให้เราวาดเฟรมเวิร์กออกมาสวยงามเซ็นสันติภาพไปแล้วเขาจะทำตามไหม คือเขาคงไม่ได้อยากทำตามหรอกแล้วผมคิดว่าการที่เราเซต4 ข้อไปเนี่ยถ้าเขาทำตามเนี่ยมันก็เกิดผลเสียต่อเขานะแต่เขาแลกกับการเปิดด่านเพราะว่าหรือโอเคในมุมของคุณอาลือคิดว่าเขาต้องการอะไรมากที่สุดคุณท่านรังสีบอกว่าต้องการเปิดด่านเห็นตรงไหม ถ้าเปิดด่านก็เป็นผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณเซนต้องการเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาไปไหนเนี่ยเขาจะไม่ท่องแต่เรื่องเปิดด่านหรอกใช่ไหมแม้แต่กรณีคลิปเสียงทั้ง17 นาทีคุยแต่เรื่องเปิดด่านอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการเปิดด่านปิดด่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณเซนรบกวนจิตใจคุณเซนมากซึ่งผมรู้สึกว่าการเปิดด่านปิดด่านเนี่ยมันมีผลกระทบต่อแน่นอนแหละไอ้พวกผลประโยชน์ที่มันจะไหลเข้าสู่ตระกูลทุนแล้วก็ความมั่นคงของเขาในมุมหนึ่งก็คือว่าเพิ่มผลประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยมันก็ถูกยักย้ายถ่ายเทมาทำ BHQ จ่ายเงินเดือนทำนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้ตระกูลเขามั่งคั่งต่อไปแล้วก็เสริมอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางการเมืองแต่ในทางกลับกันเนี่ยใน4 ข้อเนี่ยมันก็มีหลายข้อซึ่งถ้าผมเป็นคุณเซนผมอาจจะเสียเขาเรียกว่าไงเสียอำนาจทางการเมืองนะเช่นข้อ4เนี่ยคือการบริหารจัดการประชาชนในแนวชายแดนคือพูดง่ายๆคือเอาคนจากบ้านหนองจานหนองย่าแก้วแล้วก็คนที่ลุกล้ำกลับไปคือคุณเซนแพ้มาแล้วคือลบแพ้ทหารตายเยอะทหารถูกจับมันแพ้มีแต่สตอรี่เขาว่าแพ้ถ้ามีการต้องอพยพประชาชนลงไปอีกมันก็ยิ่งแพ้ซ้ำมันเป็นภาพที่คุณเซนรู้สึกว่าถ้าทำแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีผลเสียต่อตัวเขามากแน่ดังนั้นเนี่ยเบสตั้งต้นไว้เชื่อว่าคุณเซนจะไม่ทำแต่ในทางกลับกันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องปล่อยคุณเซนไปเฉยๆโอกาสนี้เป็นโอกาสที่สำคัญนะทรัมป์อยากได้โนเบลทรัมป์อยากทำนู่นทำนี่อยากจะชูภาพของความเป็นประธานาธิบดีเพื่อสันติภาพเพราะแต่ก่อนหรือภาพไม่ได้ขึ้นมาทีไรก็ต้องทำสงครามทุกทีเขาพยายามจะเปลี่ยนภาพนี้แล้วทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการก็เป็นอเจนดาของเขาแต่เราใช้โอกาสที่เป็นประโยชน์ได้ในฐานะที่ถ้าเขาบีบมาเราบีบกลับแล้วเราสามารถที่จะตั้งเงื่อนไขแบบนี้เขาได้แล้วสุดท้ายเนี่ยผมยืนยันคำเดิมว่าทำยังไงก็ได้ให้ทรัมป์เป็นหนึ่งในกลไกในการกดดันฮุนเซนเพราะฮุนเซนพยายามที่จะเลียทรัมป์นะพูดตรงๆพยายามที่จะเสนอความเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพหยุดยิงเขาพยายามเอาทรัมป์เป็นพวกแต่นั้นเราต้องพยายามแย่งทรัมป์กลับมาแย่งอเมริกากลับมาเพื่อไอโซเลตกัมพูชาที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าทรัมป์เสียหน้าทรัมป์เป็นคนที่เสียหน้าไม่ได้เขาเป็นคนนักเลงทำยังไงก็ได้ทำเสียหน้าโดยการที่คุณเซนไม่ทำตามสิทำจะเชื่อดคุณเซนได้เลยนะขึ้นภาษีใหม่ 39% ก็ได้ความบาทนู่นนี่นั่นคุณทำได้หมดเลยจนมุมไปเลยใช่แล้วยิ่งทำอย่างนั้นเรายิ่งได้ประโยชน์
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องโชว์กึ่นนะในการที่พูดเจรจาของเราเนี่ยต้องจัดการทำให้ได้ดีลกับทรัมป์ให้ได้แล้วทำยังไงก็ได้ให้ทรัมป์เห็นว่าการอยู่กับไทยการที่ทรัมป์ตกลงที่จะว่าทำตาม4ข้อที่ไทยเราจะเสนอทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อตัวทรัมป์เองด้วยและเป็นประโยชน์ต่ออเจนดาของทรัมป์และเป็นประโยชน์ต่ออเมริกาเพราะเขาต้องมองประโยชน์ของเขาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ประโยชน์ที่เขาได้เนี่ยเราได้ประโยชน์ด้วยโลกได้ประโยชน์ด้วยเพราะข้อ3เป็นการปราบสแกมเมอร์อันนี้แหละเป็นฝีมือที่เราต้องแสดงและจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเจรจาให้ได้ผลดีเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเจรจาแล้วไม่ได้ผลหรือว่าเจรจาไปแล้วเซ็นไปอย่างนั้นแล้วปัญหามันยังคาราคาซังอยู่สุดท้ายล่ะรัฐบาลไทยนี่แหละจะต้องมารับผิดชอบคำถามของประชาชนที่ถามว่าอ้าวคุณเซ็นแล้วเสียเปรียบอีกแล้วเหรอเพราะคุณเซ็นหยุดยิงก็เสียเปรียบคุณเซ็นตอนนี้ก็เสียเปรียบยิ่งเซ็นยิ่งเสียเปรียบเนี่ยแหละมันจะสุดท้ายมันจะแบ็คไฟร์กลับไปที่รัฐบาลครับผมเพิ่มเติมอย่างนะ เชิญครับ ถ้าการเซ็นสันติภาพกับทำที่ทำมาเป็นสักขีพยานแล้วตามด้วยการเปิดด่านใครรับผิดชอบ เกิดมีเงื่อนไขเอาวันไหนเซ็นกันเรียบร้อยแล้วนั้นก็เปิดด่านปกติใครรับผิดชอบผมกลัวมันจะจบลูกนี้ผมบอกให้หมายถึงว่าอาจจะมีเงื่อนไขจากฝั่งกัมพูชากลับมาโอเคเราหยุดเราทำเนี่ยแต่ว่าคุณต้องเปิดด่านนะอย่างนี้เป็นต้นก็ไหนเซ็นแล้วก็จบแล้วไงอันนี้น่ากังวลนี่แหละเป็นสิ่งที่ผู้เจรจาของไทยต้องนอกจากต้องโชว์กึ่นนะเสร็จแล้วต้องมาชี้แจงกับประชาชนให้ไทยคนไทยชัดเจนว่าสิ่งที่เราเซ็นไปนะไม่ได้เสียเปรียบนะก่อนที่จะเซ็นนะไม่ใช่เซ็นแล้วค่อยมาชี้แจงนะก่อนที่จะเซ็นนี่เรื่องสำคัญโอ้ท่านรังสียกประเด็นนี้ขึ้นมานี่มันน่าสนใจมากเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คงต้องดูนะฮะว่าคณะทีมเจรจานะที่เซตเงื่อนไขที่จะเป็นประโยชน์ของประเทศชาตินะครับทำเพื่อประเทศชาติจริงๆทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติจริงๆเนี่ยอยู่ที่ทีมนี้แล้วครับในการเซตทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการเพื่อให้เราได้ประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้นี่คือสำคัญมากอันนี้คือโชว์กึ่นแล้วนะครับอย่าให้ผลประโยชน์เป็นพันธนาการในการที่จะทำเพื่อประเทศชาติตรงนี้ผมว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้ามันมีผลประโยชน์ค้ำคออยู่แล้วก็เป็นโซ่ตวนล่ามข้อเท้าอยู่ไม่ให้เราไปสุดแบบนี้ครับทั้งหมดเนี่ยอนาคตจะบอกทั้งหมดครับนะครับได้ครับรอดูต่อไปท่านรังสีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเราพูดคุยกันมานานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์นี่แหละฮะอันนี้ดีเลยนะครับนี่ฮะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวทฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินและโคคิวแทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเวทฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะฮะ60 ปีแล้วนะครับต่อกันด้วยยาดมสมุนไพรครับนี่ครับท่านรังสีครับขออนุญาตนะครับท่านอนันต์นายกครับขอบคุณครับอันนี้ถูกใจมาก ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะของดีจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับนั่นก็คือ Seagull Electric นะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพเหมาะอัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้6ลิตรนะฮะระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำนะครับทำให้เรายกระดับมื้ออาหารธรรมดาเนี่ยให้เป็นมื้อพิเศษจริงๆเลยนะครับ Seagull Electric นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ของดีฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนฮะถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดเลยนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดจริงๆฮะมีไหมฮะกรดไหลย้อนมีจัดไปเลยฮะวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับจากนะวันเกิดไปต่อกันที่ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นฮะกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ฮะ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางของคุณอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ
ต่อด้วยนวัตกรรมใหม่เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ฮะพบกับ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB-C ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับน้ำหนักเบาพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะฮะอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับนี่เป็นโค้ดที่ท่านจะได้รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ Let's Play AI นี่คือโค้ดที่ต้องใส่เข้าไปนะครับไหนๆก็ไหนๆละ Line Open Chat กันหน่อยฮะคุณผู้ชมครับ Line Open Chat ของเรานะครับบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมครับเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนสนุกไปกับคอนเทนต์แบบ Exclusive ก่อนใครนะครับสามารถสแกน QR Code หน้าจอตรงนี้เลยนะฮะมาร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันในแฟนดอมของเรานะครับบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะครับและปิดท้ายสุดนะฮะไปที่ Shopee ตอนนี้ครับอยากให้ท่านพิมพ์คำว่า CHOL แล้วก็ครีมทามือชนครีมทามือฮะอันนี้ฮะครีมทามือจากชนอโรมาทีนะครับนี่เป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ในนี้นะครับไม่ใช่น้ำหอมไม่มีน้ำหอมเลยนะฮะมือพังซ่อมได้ครับซ่อมแซมฟื้นฟูตรงนี้ได้เลยนะฮะสารสกัดดอกพิโอนี่นะฮะรวมถึงไฮยาลูรอนิกนะมีสารสกัดต่างๆที่จะช่วยฟื้นฟูมือพังนะฮะผิวแห้งกร้านเนี่ยฮะลดริ้วรอยฟื้นฟูได้เลยนะครับลองเข้าไปเปิดใจกันดูนะฮะชนอโรมาทิกนะเป็นแบรนด์ที่จริงๆขายในห้างในศูนย์การค้านะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มโคเทียนะครับแต่วันนี้ผมขายในออนไลน์แล้วอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจดูนะครับเข้าไปดูใน Shopee พิมพ์คำว่า CHOL เนี่ย CHOL และครีมทามือครับไปเจอแล้วลองดูนะครับมีโปรโมชั่นมีโค้ดต่างๆที่สามารถที่จะกดเข้าไปได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละมาดูโหวตกันหน่อยนะฮะเราถามว่าแบบสำรวจของเราถามว่าอะไรฮะแป๊บนึงคุณคิดว่ารัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลจริงใจในการแก้ไขปัญหา call center เพียงใดจริงใจมากที่สุดอยู่ที่ 6% จริงใจปานกลางอยู่ที่ 17% จริงใจน้อยอยู่ที่ 29% ไม่จริงใจเลยอยู่ที่ 48% อุ้ยฮันก็อันนี้เป็นโจทย์ของคุณอนุทินแหละต้องแสดงความจริงใจถูกครับรอดูกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับท่านรังสีครับสวัสดีครับขอบคุณคุณอารโยนะครับสวัสดีครับ นี่คือรายการถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Tero Digital นะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง